สนับสนุนโดยยาแคปซูลขมิ้นชันอุ้ยอันบรรเทาการท้องอืดท้องเฟ้อสวัสดีครับตอนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับยังตามกันต่อเนื่องนะครับคุณผู้ชมครับการเมืองของประเทศไทยถึงแม้เราจะผ่านการเลือกตั้งเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับแต่ความวุ่นวายก็เกิดขึ้นแล้วฮะคุณผู้ชมครับอย่างพื้นที่ของจังหวัดชลบุรีนะฮะที่เขตหนึ่งฮะก็มีความวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของการนับคะแนนนะครับคุณผู้ชมถึงขั้นว่าประชาชนไม่ยอมนะฮะไม่ยอมให้ตัวแทนจากกกต.ออกจากพื้นที่นะฮะจนกว่าจะมีความชัดเจนในการนับคะแนนใหม่เพราะเขาเชื่อว่ามีความไม่ชอบมาพากลนะครับนี่คือแค่หนึ่งพื้นที่นะฮะแต่ยังมีอีกหลายพื้นที่ที่มันเกี่ยวกับเรื่องของบัตรเขย่งครับคุณผู้ชมบางคนไม่ได้บอกว่าเขย่งนะฮะมันบางทีมันก้าวกระโดดเลยนะสำหรับคะแนนที่มันเกินออกมานะครับคุณผู้ชมครับอย่างงงเอาแหละเราตามเรื่องนี้กันต่อและอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญอย่างยิ่งเราวิเคราะห์มาตลอดเลยนะครับนักวิชาการมารายการก็วิเคราะห์นะฮะว่าการจับขั้วรัฐบาลจะมีพรรคไหนตอนนี้แน่นอนแกนนำในการจัดตั้งก็คือพรรคภูมิใจไทยและจะมีใครอยู่ในนั้นล่ะบางเขาบอกว่ามีกล้าทำนะอาจจะรวมกับเพื่อไทยหรือเปล่าหรืออาจจะประชาธิปัตย์ไปมาตอนนี้มีข่าวลือนะฮะบอกว่าอาจจะมีการเขี่ยไม่ใช่คำนี้เลยนะเขี่ยพรรคกล้าทำออกนะครับเอ้ามันเกิดอะไรขึ้นล่ะฮะทำไมถึงไปเขี่ยเขาออกมันมีที่มาที่ไปนะครับและเดี๋ยวแน่นอนจะไปฟังเสียงท่านธรรมนัสกับท่านอนุทินนะครับถึงประเด็นข่าวลือว่าอาจจะไม่มีการร่วมรัฐบาลกันระหว่างภูมิใจไทยและกล้าทำวันนี้ขอต้อนรับนะครับนักวิเคราะห์การเมืองอิสระและอดีตสสนะครับท่านเทพไทยเสนาพงศ์ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับส่วนซ้ายมือของผมนะครับคุณผู้ชมครับบางท่านคุ้นหน้าคุ้นตาดีถ้าติดตามนะข่าวต่างประเทศที่เขาชอบวิเคราะห์รวมถึงข่าวในประเทศไทยด้วยนะครับเป็นนักวิเคราะห์ข่าวนะฮะและเป็นสื่อนะฮะแล้วก็เป็นอาจารย์ด้วยนะครับคุณวาดิษฐ์ สัจเดลนะครับสวัสดีครับพี่พีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทั้งสองท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับอย่างนี้เดี๋ยวมุมคือคุณวาดิษฐ์เนี่ยคือไปติดตามการเลือกตั้งของต่างประเทศมาด้วย ครับ นะของอเมริกาก็เคยไปมาแล้ว อ๋อ เขาก็จะแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าด้วยนะว่าของต่างประเทศกับประเทศไทยเนี่ยมันมีความแตกต่าง ให้เปรียบเทียบกัน หรือเหมือนกันอย่างไร แต่ในประเทศไทยก็วิเคราะห์ได้ด้วยนะครับ ครับ แต่อย่างแรกก่อนคุณผู้ชมครับการจัดตั้งรัฐบาลของคุณอนุทินนี่แหละฮะคุณผู้ชมครับเหมือนกับว่าจะไม่มีพรรคกล้าทำหรือไม่อย่างไรเอาอย่างนี้นะฮะเอาแบบง่ายๆเลยก่อนหน้านี้เหมือนตกลงกันแล้วนะครับว่าโอเคนะพรรคภูมิใจไทยนะเราจะส่งลงพื้นที่ตรงนี้กล้าทำนะก็เหมือนหลีกๆให้หน่อยส่วนบางพื้นที่ก็ปล่อยให้กล้าทำไปภูมิใจไทยก็จะหลีกๆให้หน่อยเป็นเหมือนเป็นการวางแผนร่วมกันซึ่งทางการเมืองทำกันอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหม เขาเรียกว่าหลบกัน หลบกัน ให้ หลบกัน ถ้าหากว่าภาษาประมูลเขาเรียกว่าหัวทางการเมือง ใช่อย่างนี้เหรอ อ้าวกฎหมายการเมืองมันไม่มีในกฎหมายพรบหัวมีเฉพาะประมูล โอเค ก่อสร้างอ่ะ คุณผู้ชมแต่ปรากฏว่ามันมีออกมาบอกว่าพรรคกล้าทำเนี่ยไม่ยอมหลบให้พรรคภูมิใจในบางพื้นที่ ครับ และสู้กลับอย่างหนักด้วยนะฮะทำให้ในเขตที่ภูมิใจไทยขอเอาไว้เช่นสุพรรณบุรีคุณผู้ชมแตกครับนึกออกปะแทนที่จะเป็นภูมิใจไทยทั้งหมดมีกล้าทำโผล่ขึ้นมาไหนเราคุยกันแล้วไม่ใช่เหรอ วัวแตก ว่าหลบให้อะไรประมาณ ไอ้อ นี้ ย่างนี้เขาเรียกหัวแตก อะไรประมาณนี้นะครับก็เลยทำตรงตามเป้าไม่ได้นะครับก็สู้กันหนักมากจนสุดท้ายคุณผู้ชมครับคุณธรรมนัสเองถูกสื่อถามว่าจะมีการดัดหลังพรรคกล้าทำหรือเปล่า ครับ ไม่เอาพรรคกล้าทำมาร่วมรัฐบาลหรือเปล่าไปฟังเสียงคุณธรรมนัสว่าเขาว่าไงครับ เริ่มมีกระแสข่าวแบบว่าเหมือนจะแบบเขาใช้คำว่าดัดหลังไม่เอาพรรคกล้าทำแบบนี้ ครับ กระแสข่าวก็คือกระแสข่าว มันยังไวเกินไปที่จะพูดเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลนะครับ นายกยังมั่นใจในความสัมพันธ์กับท่านนายกรัฐมนตรีอนุทินใช่ไหมคะในเรื่องของการ แล้วมีอะไรให้หมางกันใจกันนะครับ มีเหตุอันใดต้องหมางใจกันนะครับ ท่านรองครับในฐานะมีประสบการณ์ในการเมืองคิดว่าคุณสีจับยังไงได้แล้วจะไม่รัฐบาลมีเสถียรภาพเนี่ยน้ำเงินเขียวแล้วก็มีใครเพิ่มหรืออะไรนะครับ อันนี้ผมเชื่อว่ายุทธศาสตร์ของภูมิใจไทยเขาวางแผนหมดแล้วนะครับ แต่เพียงแต่ว่ารอเวลาให้มันชัดเจน มันยังไม่ใช่เวลามาคุยตอนนี้ คือสิ่งสำคัญเรายังมีกรอบระยะเวลาที่จะให้กกตรับรองนะครับ60 วันตามกฎหมาย ดังนั้นผมว่ามันไวเกินไปที่จะจับกับพรรคโน้นพรรคนี้ ถ้าผมเป็นภูมิใจไทยตอนนี้ก็คงจะนั่งตีขีมอยู่ที่บ้านนะครับเพราะว่าได้ขนาดนี้แล้ว แล้วก็ก่อนเลือกตั้งก็สื่อหลายสำนักพยายามจะถามคำถามผมว่าหัวกันหรือเปล่า ก็อย่างที่เห็นไม่มีการหัวกันนะครับ ก็สู้กันทุกเขตนะครับ เพราะว่าหลายท่านหลายสำนักพยายามจะวิพากษ์วิจารณ์ว่าเราหัวกับภูมิใจไทยหรือเปล่าระหว่างกล้าทำ
นะครับอันนี้ก็พิสูจน์ให้เห็นว่าไม่มีนะครับคนที่เป็นนักเลงพอเขาไม่พูดมากเรื่องนี้หรอกครับจบแล้วเกมการเมืองนะครับไม่ใช่พอจบแล้วนับจบแล้วก็จะมามีปัญหาอีกไม่ใช่นะครับถึงแม้บางเขตเราเนี่ยคะแนนสูสีกันมากอย่าไปสร้างประเด็นเลยนับใหม่ไม่เอา นี่นะฮะก็เป็นการให้สัมภาษณ์ของท่านธรรมนัสนะครับแต่นอกเหนือจากชลบุรีนะครับยังมีพื้นที่ของเพชรบูรณ์นะฮะซึ่งสนามนี้เขาสู้กันหนักมากนะฮะ ครับ ระหว่างทีมบ้านของภูมิใจไทยเป็นบ้านใหญ่ด้วย ก็คือคุณสันติพร้อมพัฒน์นะครับก็ไปสู้กับอดีตสสที่ย้ายจากนะฮะภูมิใจไทยไปอยู่พรรคกล้าทำตรงนี้นะฮะไปดูกันหน่อยนะครับคะแนนของเพชรบูรณ์เขต2เขตนะฮะบี้กันหนักมากเลยนะครับนี่แหละครับมันกลายเป็นว่าสุดท้ายสุดไม่หลบให้กันหรือเปล่านี่นะฮะคุณผู้ชมครับเอาละคุณธรรมนัสตอบไปแล้ว ไปฟังท่านอนุทินบ้างนะครับ ว่าตกลงแล้วเนี่ยจะไม่เอากล้าทำร่วมรัฐบาลใช่หรือไม่ ซึ่งคุณอนุทินพูดว่าอย่างไรฟังครับ มันมีเรื่องกระแสพักกล้าทำยังไงคะบอกว่าเริ่มมีบอกว่าจะ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปประชุมก่อน แต่ว่าท่านจะจับมือหรอกล้าทำอะไร เมื่อกี้นี้ ไปประชุมก่อน ใช่เขาโอเคนะครับไปประชุมก่อน แค่นั้นแล้วคุณเอามาเปิดทำไมคลิปแค่โอเคก่อน ก็แค่ให้ดูปฏิกิริยาของสองคนไม่เหมือนกัน ให้ดูภาษากาย ภาษากายภาษาอะไรจะได้วิเคราะห์ถูกไง โอเค แล้วเมื่อกี้นี้ที่เราให้ขึ้นเนี่ยให้ดูของพื้นที่เพชรบูรณ์ใช่ไหม อ่า เพชรบูรณ์เนี่ยมันมีคะแนน แข่งกัน ใช่ไหมแข่งกันแล้วบี้กันสุดๆเลยสู้กันหนักมากระหว่างภูมิใจไทยกับกล้าทำ อ๋อ เออ เลยไหมดูภาษากายของ ใช่ อนุทิน นี่เห็นไหมเนี่ย อ๋อภาษากายนี่เขาเรียกอะไร body language อะไร body language body language โอเคเอา คราวนี้คุณคิดยังไง ไม่เข้าใจ จะไม่เอากล้าทำจริงๆป่ะครั้งนี้ ฮะ เพราะว่าคุณเทพไทยนะคุณบารินเป็นคนวิเคราะห์มาก่อนแล้วก็บอกเลยเนี่ยถ้ารัฐบาลต้องภูมิใจไทยเพื่อไทยและกล้าทำ ใช่ ยัง ผม ยึด เนี่ย ยังยึดอย่างนั้นไหม ผมวิเคราะห์มาตั้งแต่ก่อนคะแนนจะออก ยังวิเคราะห์ตรงนั้นหรือเปล่า ยังวิเคราะห์ตอนนั้นว่าเพราะว่าพอคะแนนออกแล้วปั๊บเนี่ยนะมันก็แพ็กทีม คือตอนนี้เนี่ยพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเขาเรียกว่าชนะอย่างถล่มทลาย โดยยังไม่ถึงกับแลนด์สไลด์ เพราะแลนด์สไลด์มันต้องเกิน 250 ครับ แต่ว่าถ้าหากว่าเอาภูมิใจไทยมารวมกับกล้าทำซึ่งเป็นอนุรักษ์นิยม ครับ ทั้งสองพรรคเนี่ยนะสายอนุรักษ์นิยม ขวาจัดนี่อันนี้เรียกว่าแลนด์สไลด์เพราะรวมกันแล้วมัน 251 เสียง ครับ ใช่ไหมคราวนี้ไอ้สองพรรคนี้มันแพ็กทีมกันมาตั้งแต่ต้นแล้ว คุณจำได้ไหมล่ะวันที่เขาดีเบตกันอะแล้วคุณอภิสิทธิ์ประกาศว่าไม่เอากล้าทำแล้วคุณอนุทินก็โทรไปหาโทษคุณธรรมนัสโทรไปหาคุณอนุทินว่าเนี่ยเขาเทผมไม่มีพรรคอะไรเอาผม คุณอนุทินไม่เป็นไรใครไม่เอาก็มาอยู่กับผม ใช่ไหมล่ะมาเป็นพวกผมแล้วพอเลือกตั้งเสร็จมันจะไปไหนอ่ะมันก็ต้องอยู่ด้วยกันอยู่แล้ว ระหว่างนั้นก็คุยกันอยู่แล้ว อ้าว แล้วคุณดูว่าก่อนเลือกตั้งเนี่ยนะ ตอนที่เขาจัดตัวผู้สมัคร บ้านใหญ่ คุณสุชาติชมกลิ่น ครับ ย้ายมายกเข่งมาเลยมาอยู่พรรคภูมิใจไทย ติดสสบางคนมาซ้ำเขต พอมาซ้ำเขตปั๊บก็ลงไม่ได้เขตเป็นทับซ้อนก็ถ่ายโอนไปยังพรรคกล้าทำคือพรรคกล้าทำกับพรรคภูมิใจไทยเนี่ยถ้าเป็นฐานเกณฑ์คุณเคยเกณฑ์ทหารไหมเขาจะเรียกว่าD1ประเภท1กับD1ประเภท2ถ้าD1ประเภท1เนี่ยคือพรรคภูมิใจไทย ครับ D1ประเภท2เนี่ยคือพรรคกล้าทำ ครับ สองพรรคนี้เหมือนกับพรรคพี่พรรคน้องแต่ มัน ทำไม ดีกันตลอด แต่ทำไมภาษากาย body language มันดูไม่เหมือนจะเป็นพักพี่พักน้องแล้วล่ะเนี่ โอ้ ย ยน่ะพวกนี้เขาก็แสดงบ้างอะไรไหม เพื่ออะไรฮะ เขาก็ต้องการว่าอย่าให้มันกดดันมากไงอย่าให้กดดันว่าเขายังจับมือกันนะยังแพ็กทีมเดี๋ยวคนอื่นเข้าไม่ได้เขาก็เล่นตัวมั้งนี่ นี่คือแบบต่อรองแบบเป็นเทคนิคเหรอ เหมือนการแสดงเชื่อผมหนักวงในก็คุยกันแล้วเขาคุยกันแล้วไอ้คนที่ไปจับประเด็นนะเฮ้ยทำไมที่สุพรรณบุรีใช่ไหมทำไมใน ทำไมไม่ปล่อยให้ภูมิใจไทยทั้งหมดล่ะเพราะ ใช่ เพราะว่าคือชาติไทยพัฒนาเดิมไงถูกไหมฮะ ถูกต้อง แล้วกลายเป็นว่าทำไมไปตีสุพรรณบุรีแตก ก็สุพรรณบุรีพรรคกล้าทำเขาก็มีเด็กของเขาลงเหมือนกัน คนเราพอลงไปแล้วมันก็ต้องสู้ไงมันสู้จริงมันไม่ได้วัวนี่เปรียบประเภทว่าใครดีใครอยู่ นี่ และ สุพรรณเนี่ย ตั้งหลายเขต คุณวีดูนี่เห็นไหมใช่ไหมไอปี 66เนี่ยสีชมพูเนี่ยก็คือชาติไทยพัฒนาทั้งหมดเลย ครับ ถูกต้องไหมฮะแต่พอมาปี 69 แทนที่จะเป็นภูมิใจไทยทั้งหมดเลย ครับ ก็มีเขต 3 โผล่มาเป็นกล้าทำ อันนี้เนี่ยกล้าทำที่รับผิดชอบเขตนี้นะคือเพื่อนผมเอง เอ้า รับผิดชอบ
แล้วฮะ ผู้สมัครนี่ฮะ อ๋อ เสียต่อ อ๋อ เฉลิมชัยศรีอ่อน อ๋อ ออกจากประชาธิปัตย์ก็ไปอยู่พาพวกไปอยู่พรรคกล้าทำแล้วก็ให้ดูแลเนี่ยแหละเพชรบุรี อ๋อ กาญจนบุรี อ๋อ ไอ้เนี่ยสุพรรณบุรีเนี่ย ครับ การที่สจสแตมป์เนี่ยเขา โอเค หน่วยก้านดีอยู่แล้วไง อ๋อ เขาก็เลยชนะ โอเค นพดลมาศรีก็เพื่อนผมเหมือนกัน โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือไม่ต้องไปกังวล ไม่กังวล มันอาจจะเป็นเทคนิค มันเล็กน้อยอ่ะมันกระทบกระทั่งตั้ง400 เขตแหมมันก็ลิ้นกับฟันน่ะมันโดนกันบ้างแหละ แสดงว่าก็ยัง กระแทกนบ้า ยืนยันว่าจะเป็นภูมิใจไทย ภูมิใจไทย เพื่อไทย ก ล้า ล้า ทำ ทำ คุณวาดินมองไงในประเด็นนี้ คือภูมิใจไทยกับเพื่อไทยเนี่ยผมว่ามันจะแปลก ฮะ เพราะอะไร ๆ คือผมเห็นด้วยกับคุณเทพไทยนะครับว่าถ้าเป็นภูมิใจไทยกับกล้าทำเนี่ยมันดูเป็นเหมือนกับพี่น้องกันมากกว่าเพื่อไทย เพราะว่าต้องไม่ลืมว่าก่อนที่จะมีการยุบสภาเนี่ยแล้วคุณอนุทินก็ออกมาจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลพรรคเพื่อไทยเพราะมีคลิปอังเคิลเกิดขึ้นใช่ไหมครับ ครับ แล้วถ้าเกิดจะกลับไปร่วมกันอีกเนี่ยตอนนี้แล้วกระแสของภูมิใจไทยที่กลับมาในครั้งนี้นี่คือชัดเจนนะฮะว่าคือเป็นคนที่เอาเรื่องของความมั่นคงของชาติเป็นตัวตั้ง เอาเรื่องของไทยกัมพูชาเป็นตัวตั้งเนี่ยถ้าไปรวมกับเพื่อไทยอีกเนี่ยมันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงอะครับทำไมถึงต้องเป็นเพื่อไทยทำไมถึงเป็นพรรคอื่นไม่ได้ในเมื่อก็รู้จักกันหมดนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเฉลยให้ฟัง โอเค ผมจะเฉลยให้ฟังในฐานะที่อยู่กับพวกนักการเมืองรู้ อ้าว ไส้รู้พุง ว่ามา อ้าปากก็เห็นไส้ติ่งไงพวกเนี้ย อ่าฮะ เออ คืออันนี้ว่าพรรคภูมิใจไทยกับ โอเค พรรคกล้าทำนะที่ผมบอก เดี๋ยว แย ผม ก ตั้งใจ ไม่อ ฟั อง ก กันเดี๋ยวผมตั้งใจฟังกันนะ ที่จะแยกไม่ออกเนี่ยเพราะอะไร เพราะมันมีบุญคุณกัน อ๋อ เหตุที่มีบุญคุณกัน เพราะว่าวันที่พลิกขั้ว อืม จากอุ้งอิงเนี่ยมาเป็นอนุทินเนี่ยนะ วันนั้นเวลาศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าอุ้งอิงหลุดจากตำแหน่ง ครับ แล้วก็ชิงกันจัดตั้งรัฐบาล อนุทินก็อยากจะตั้งใช่ไหมอุ้งอิงก็อยากจะตั้ง อุ้งอิงก็แถลงข่าวที่ทำเนียบ คุณพีรพันธ์พรรคร่วมรัฐบาลไปยืนกันหน้าสลอนอยู่ข้างหลังใช่ไหมคุณธรรมนัฐพลิกไม่อยู่ไม่ไปมาเชียร์คุณอนุทิน ครับ นั่นแหละเริ่มต้นของคุณอนุทินเป็นนายกเนี่ยมันไม่ใช่อยู่ที่พรรคส้มจะโหวตให้นะ เริ่มต้นแรกเขาอยู่ที่คุณอนุทินพลิกขั้วมาสนับสนุนคุณธรรมนัฐพลิกขั้วมาสนับสนุนอนุทินทำให้ทางนู้นเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยไงไปไม่ได้ไงพอไปไม่ได้ปั๊บทางนี้ก็ไปแห่กันหมากไปขอพรรคส้มใช่ไหม อ่าฮะ พรรคส้มก็มารวม มันก็เลยเป็นที่มาของรัฐบาลอนุทิน ครับ เพราะฉะนั้นอนุทินจะทิ้งผู้กองธรรมนัฐเนี่ยไม่ได้ ขั้นที่สามเนี่ยอาจารย์ปรินถามว่า แล้วทำไมต้องเอาพรรคแดง อ่าฮะ แดงเขาทะเลาะกันใช่ไหมเรื่องอังเคิลคลิปอังเคิลออกมาเนี่ยนะอันนั้นก็ทะเลาะกันไป ครับ ก็เป็นเรื่องปกติใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยแดงเขาก็รู้อยู่แล้วนะคุณดูท่าทีแดงตอนที่เขาดีเบตบนเวทีถามอาจารย์เชนอ่ะคุณจะร่วมกับใครได้หรือไม่พรรคใดบ้างที่ไม่ร่วม ครับ อาจารย์เชนบอกร่วมได้ทุกฝ่าย ร่วมได้หมดเห็นไหมล่ะร่วมได้หมดแสดงว่าใครขึ้นก็ร่วมได้ ครับ คราวนี้เนี่ยพอเป็นรัฐบาลสองพรรคแล้วเนี่ยจะเป็นตัวหลักเนี่ยนะ ถ้าหากสองพรรคนี้จะไปเอาพรรคเล็กพรรคน้อยนะเอาพรรคย่อยอ่ะ ครับ เพื่อให้มาร่วมรัฐบาลเป็นเสียงข้างมากนะครับ มันก็เหมือนกับรัฐบาลลุงตู่ไงตอนนั้นใช่ไหมเสียงปริ่มน้ำเอาพรรคย่อยมาเต็ม เพราะฉะนั้นต้องหาคนปลูกสวนกล้วยไงเพราะฉะนั้นผู้กองธรรมนัฐก็หน้าที่ปลูกสวนกล้วยตอนแจกกล้วย แจกกล้วยให้ใครพวกนี้อยู่วันรอบนี้ในใจผู้กองธรรมนัฐทำหน้าที่นี้อีกเหรอรัฐบาลมันจะไม่มีเสถียรภาพ ได้พอไม่เสถียรภาพก็ต้องเอาพรรคแดงเข้าพรรคเพื่อไทย ครับ เพื่อไทยเนี่ยโอ้โหอยากจนโอ้โหถ้าภาษานั้นก็เรียกกระเฮี้ยนกระหือรืออะ ไม่แล้วแต่จะลบภาพคลิปอังเคิลยังไงอะครับถ้ายังดึงเพื่อไทยกลับมาร่วมรัฐบาลกันอยู่เนี่ยฮะ อันนี้ ก็เขาก็ไม่พูด สวม ถึง บทบาทคนสงสัยแล้วนะ ใช่เขาก็ไม่พูดถึงเพราะอะไรเพราะดูตอนหาเสียงนี่คนก็คาดหวังว่าสองพรรคนี้ต้องฟาดฟันกัน อ่าฮะ พรรคภูมิใจไทยต้องแฉเรื่องคลิปอังเคิลใช่ไหม ครับ อย่างเต็มที่เรื่องที่ดินนันพายอย่างเต็มที่แล้วพรรคเพื่อไทยก็จะฟาดเรื่องหัวประมูลแล้วหัวสว แต่ปรากฏว่า เขาก็ดูไม่พูด ไม่ เลย พูดถึงกันเลย เอาอย่างนี้ไหนคุณพูดถึงประเด็นนี้อยากถามเหมือนกันว่าคุณติดตามอย่างสื่อต่างประเทศเนี่ยไอ้ ครับ เรื่อง ครับ คลิปอังโคเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่ไหมสำหรับคนต่างประเทศเวลาเขามองเข้ามาในการเมืองไทย สื่อต่างประเทศแล้วแต่เลยว่าเป็นสื่อไหนนะครับ อ๋อต้องสื่อไหนด้วยเหรอฮะ แน่นอน สื่อ นะครับ NN เหรอ คือเขาก็จะแล้วแต่การสื่อสารของพรรค
กับบรรดาสื่อเหล่านี้ด้วยนะครับอย่างผมเห็นอย่างสื่อเยอรมันอย่างเงี้ยก็จะมุ่งไปที่เรื่องของพลังคลื่นของคนรุ่นใหม่ เรื่องของการที่จะเปลี่ยนรัฐธรรมนูญหรือจะไปเน้นที่เรื่องของ112ซึ่งเขามองว่ามันเป็นเรื่องของการละเมิดสิทธิมนุษยชนเป็นลักษณะนั้นมากกว่านะครับแต่ว่าพอพรรคภูมิใจไทยชนะแล้วนี่เขาก็จะใช้คำว่ากำแพงสีน้ำเงินแล้วก็เหมือนกับว่าประเทศไทยก็เลือกแล้วว่าเราเลือกความมั่นคงของชาติมาเป็นที่ตั้งก่อน เพราะว่าเรามีปัญหากับกัมพูชา คือต้องไม่ลืมนะครับว่าตลอดระยะเวลาที่เรามีปัญหากับประเทศเพื่อนบ้านมาเนี่ยการสื่อสารกับสื่อต่างชาติของกัมพูชาเขาไม่ได้หยุดนะครับ ของกัมพูชาเอง กัมพูชาเขาไม่ได้หยุ ไม่ได้พูดถึงไทยนะ ไม่ได้พูดถึงไทยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือมันเหมือนก็ต้องมีการแย่งกันให้ข้อมูลนะฮะกับทางสื่อต่างชาติเพราะสื่อต่างชาติเขาจะไม่ฟันธงว่าใครผิดใครถูกใครเริ่มก่อนใครยิงก่อนเขาจะพยายามนำเสนอเรื่องราวเป็นกลางๆตรงนี้เป็นสิ่งที่ต้องระวังมากในการที่จะสื่อสารกับสื่อทั่วโลกคือเขาจะเห็นใจกัมพูชามากกว่าประเทศไทยมุมที่ผมจับได้ที่ผ่านมานะครับสำหรับสื่อต่างชาติ รวมถึงตัวผู้นำกัมพูชาเองก็พยายามสื่อสารกับประชาคมโลกตลอดเวลาออกแถลงการสัปดาห์ละรู้ตั้งกี่ครั้งของเราก็สะดุดไปช่วงของการเลือกตั้งถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสื่อเองก็จะไม่ได้มองเรื่องการเมืองภายในอย่างที่คุณเทพไทยวิเคราะห์แบบนี้นะครับคือเขาจะมองไปที่เรื่องของพรรคส้มคลื่นลูกใหม่ที่มา เพราะว่าต้องไม่ลืมว่าบุคลากรในพรรคนั้นเองเนี่ยก็สื่อสารกับสื่อต่างชาติเนี่ยเยอะกว่าที่พรรคอื่นๆ สื่อสารกับสื่อต่างชาติ เพราะฉะนั้นเขาจะรู้จักจากประเทศไทยจาก คุณ มุม พิธา มุม ผู้ภาษาอังกฤษสื่อสารกับต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยหรือการเคลื่อนไหวของสมาชิกของพรรคนี้ในต่างประเทศ เอาแล้วการเลือกตั้งครั้งนี้ทำให้เห็นแล้ว ครับ ใช่ไหมครับว่าความนิยมของพรรคส้มไม่เหมือนปี 66 ที่ผ่านมา ที่ ใช่ เขาวิเคราะห์ยังไงต่อเฮ้ยแสดงว่า มันแล้วแต่มุมที่เขาจะมองเลยไหมเขาก็จะมองว่ากรุงเทพมหานครได้หมดทั้ง 33 เขต โดยที่ไม่ดูเลยว่าถ้าเอาคะแนนที่ไม่ได้เลือกพรรคประชาชนมารวมกันเนี่ยอาจจะมากกว่าคนที่เลือกพรรคส้มก็ได้ในกรุงเทพมหานครเขาไม่ได้มองแบบวิเคราะห์แบบนั้นไงครับ มองแบบ เขาก็จะมองว่า ผิว นี่คือนี่แหละสัญญาณแล้วนะมันก็จะมีประโยคเด็ดใช่ไหมครับว่ารัฐบาลทุกครั้งของประเทศไทยเนี่ยต่างจังหวัดตั้งแต่กรุงเทพจะเป็นคนล้ม มันก็ยังมาใน narrative มาในวิธีการเล่าเรื่องแบบนี้ ใช่ อยู่ อะไรอย่างเงี้ยครับ สองนักคราประชาธิปไตย อะไรอย่างนั้นใช่ครับใช่ จากบทความสองนักคราประชาธิปไตย ครับ คือคนต่างจังหวัดตั้งรัฐบาล ใช่ คนกรุงเทพล้ม แล้วสื่อต่างประเทศก็คือมีธงของตัวเองอยู่แล้วอะครับในการที่จะนำเสนอเพราะเขาก็จะมี agenda ไงฮะในการที่จะผลักดันเรื่องของประชาธิปไตยเรื่องของ human rights ตรงนี้เราต้องระวังนิดนึงด้วยเหมือนกันมันก็มีเรื่องของเงินทุนเรื่องของผลประโยชน์ของประเทศมหาอำนาจเนี่ยอยู่เบื้องหลังการทำงานของสื่อเหล่านี้ด้วยเช่นเดียวกัน โอเค ถ้าอย่างนี้ผมขออนุญาตนิดนึงครับ ผมขอไปต่อในเรื่องของปัญหานับคะแนนได้ไหมฮะ เพราะว่านี่เป็นประเด็นใหญ่ของวันนี้เหมือนกันนะฮะ แล้วคุณวารินก็มีประสบการณ์ในการไปดู เอาแล้ว การเลือกตั้งของต่างประเทศ เดี๋ยว ด้วยนะครับ เดี๋ยวเอาไอ้นี่จบก่อน เอาสูตรรัฐบาลก่อน สูตรรัฐบาลนั่นจบก่อนยังค้างอยู่ที่พักแดง แล้ว ใช่ไหม จบ ที่ เอายังไม่จบครับพี่ ผมยังคาใจอยู่ คาอยู่ว่าทำไมพักแดงก็ไปร่วมใช่ไหมล่ะ ใช่ไม่คือแล้วคือภูมิใจไทยไม่กลัวเหรอครับว่า นี่แหละ คน นี่แหละ ยังจำเรื่องคลิปอังเคิลได้อยู่ ได้ อะไรอย่างเงี้ยแล้วจะเอาพักแดง ประเด็นนี้เนี่ย มา ใช่ประเด็นนี้เนี่ยเขาวัวกันมาก่อนแล้ว คราวนี้ถามว่าทำไมพักแดงอยากจะเข้าร่วมรัฐบาล คือพักแดงเนี่ยเขาไปเป็นฝ่ายค้านไม่ได้ จะออกจากขั้วอำนาจไม่ได้ เพราะ จะอยู่ใต้ออกจากร่มเงาอนุรักษ์นิยมไม่ได้เพราะผู้นำจิตวิญญาณเขานายใหญ่เขาทักษิณชินวัตรเขาเนี่ยยังมีแผลเต็มตัว ยังติดคดีชั้น โอ้ 14 ยังไม่เสร็จนะคดีชั้น 14 เนี่ย ยัง เพราะว่าในฐานะผู้ตัวการผู้สนับสนุนการกระทำผิด 2 คดีมาตรา 112 ยังอยู่ในศาลอุทธรณ์ ครับ 3 คดียึดพักยึดทรัพย์ทั้ง 2 คดีนะ เป็นหมื่น จำ ล้าน ครับ ใช่ไหม โอ้นะยังค้าง 4 คุณยิ่งรักษณ์ยังไม่ได้กลับประเทศไทยไง โอ้ ยังกลับไม่ได้เพราะคุณทักษิณก็อยากจะกลับมา เพราะฉะนั้นถ้าคุณออกจากขั้วอำนาจเนี่ยคุณดิวไม่ได้เลย เรื่องทั้งหมดเนี่ยไม่ได้ คุณต้องอยู่ในอำนาจรัฐให้ได้ อ๋อ ใช่ไหมคราวนี้ถ้าคุณถามว่าอยู่กันแล้วเนี่ยมันจะทะเลาะกันไหมมันจะขัดแย้งกันไหมคุณต้องไปดูเบื้องหลัง ทั้ง3 พรรคนี้3 พรรคนี้นะถ้าเป็นไก่อยู่ในราวเดียวกันมาก่อน ครับ อยู่ในระบอบทักษิณมาทั้งนั้นทั้งคุณอนุทินทั้งมนัสนี่พรรคพวกทั้งนั้น ผมก็ไม่ลืมที่สื่อไปสัมภาษณ์ความรู้สึกของคุณอนุทินวันที่คุณทักษิณเข้าคุกอะฮะ อ่า ก็คือออกมาในลักษณะเห็นอกเห็นใจ ก็คนพวกเดียวกันก็อยู่ใน อ่า ตะกร้าเดียวกันหมด อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหไม่มีทางหรอก แล้วทุกคนก็อยากจะร่วมรัฐบาล นี่ไม่ใช่จะพัก
เพื่อไทยพรรคเดียวนะครับ พรรคเล็กพรรคน้อยอยากร่วมรัฐบาลทั้งนั้น ทุกคนอยากเป็นรัฐบาลนะ ก็คุณจำได้ไหมนะคุณบรรหารพูดอ่ะเป็นฝ่ายค้านอดอยากปากแห้งอ่ะเป็นวาทกรรมที่โอ้โหอมตะมากอ่ะ โอเค เพราะฉะนั้นทุกพรรคมันอยากจะร่วมรัฐบาลคุณไม่ต้องกลัว เอา แต่ตอนนี้มันปล่อยข่าวกันอุตลุดเพื่อแซะกันไง อยากจะเข้าร่วมรัฐบาลกันไง อาจจะเป็นการต่อรองอะไรหรือเปล่าหรือแซะหรือเปล่าไม่แน่ใจ แซะกัน แต่ที่แน่ๆอย่าเพิ่งไปตรงนั้นเลยนะ ครับ เอาปัญหาเรื่องของการนับคะแนนก่อนนะ โอเค ฮะเพราะนี่เป็นปัญหาใหญ่นะครับคุณผู้ชมครับปัญหานับคะแนนนะครับตั้งแต่วันที่ 8 เลือกตั้งที่ผ่านมาหลาย ๆ พื้นที่ตั้งข้อสงสัยและพบพิรุษหลายอย่างเกี่ยวกับการนับคะแนนนะครับ ยกตัวอย่างที่ชลบุรี ชลบุรี ครับ ก็กลายเป็นประเด็นเหมือนกัน และยังมีหลายพื้นที่มีบัตรเขย่งนะคุณผู้ชมครับ นี่ฮะเราไปดูนะฮะถึงขั้นแบบว่าไม่ให้ออกจากสนามแบดมินตันเลยนะฮะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาวิเคราะห์ประเด็นนี้กันต่อสักครู่เดียวครับ สนับสนุนโดย ยาท่าน้ำขาวหานคู่ 49 บาท ฝาสีฟ้า มีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลตไอเฮิร์บชูการ์ฟรี ชุ่มคอ มีสารสกัดสมุนไพร 4 ชนิด กลับมากันต่อนะครับคุณผู้ชมส่งไปเถียงฮะยังอยู่คุณวารินนะฮะและคุณเทพไทยนะครับคุณผู้ชมปัญหาเรื่องของการนับคะแนนนะฮะตั้งแต่วันที่ 8 กุมภาพันธ์ที่เราเลือกตั้งมาเรียบร้อยปรากฏว่าหลายพื้นที่มีการตั้งข้อสงสัยและมีข้อพิรุธหลายอย่างเลยนะครับซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้เกิดมาจากที่ประชาชนเริ่มไม่มั่นใจการทำงานของกกตด้วยนะครับ และพากันเฝ้าการนับคะแนนเลือกตั้งจนไปพบพิรุธมากมาย ไม่ว่าจะเป็นคะแนนที่ไม่ตรงกันและกับจำนวนคนที่เข้ามารวมถึงบัตรเขย่งการรวมคะแนนผิดก็มีจนนำไปสู่การเรียกร้องให้นับคะแนนใหม่ทั้งประเทศเลยนะครับตอนนี้เป็นกระแสอยู่นะตอนนี้นะครับซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาเกิดเหตุการณ์ประท้วงให้นับคะแนนใหม่หลายพื้นที่โดยหนึ่งในนั้น ก็คือจังหวัดชลบุรีฮะเขตหนึ่งของคุณสุชาติชมกลิ่นนะฮะโดยชาวบ้านไปพบว่าหีบบัตรเลือกตั้งไม่ได้ถูกเก็บไว้ในที่มิดชิดไม่มีสายเคเบิลรัดนะฮะสายเคเบิลไทยเนี่ยรัดเอาไว้ไม่มีและไม่มีการลงลายมือชื่อของเจ้าหน้าที่ปิดประทับนะฮะตามข้อกำหนดของกกตต้องทำสิ่งเหล่านี้ซึ่งเมื่อสอบถามไปก็ได้รับคำตอบว่าสายเคเบิลไทยเนี่ยหมดจนเกิดเหตุการณ์เรียกร้องให้มีการนับคะแนนใหม่นะครับโดยเหตุการณ์นี้มีการเจรจากันตั้งแต่ช่วงเย็นของเมื่อวานนี้คุณผู้ชมครับจนได้ข้อสรุปว่าให้อายัดหีบบัตรเอาไว้ก่อนและรอให้กกตชุดใหญ่ประชุมวันนี้ 10 โมงเช้านะครับล่าสุดช่วงเช้าที่ผ่านมาคุณสุชาตินะได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้ด้วยนะครับว่าตกลงท่านมองคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นนี้ฟังเสียงท่านครับ นับใหม่คะแนนออกมาเท่าเดิม มั่นใจอยู่แล้วเพราะมันคะแนนเท่าเดิม เขาจะรับผิดชอบอะไรดีกว่าเขาจะรับผิดชอบอะไรเขาจะเล่าเขาสอนไหมเขากล้าไหมเขากล้าไหมเอาคนที่ปลูกปั่นอยู่นะเขากล้าไหมเลยแล้วคนที่ปลูกปั่นอยู่ก็ดูในเฟซบุ๊กสิครับเขากล้าไหมล่ะอย่าทำอะไรเป็นอยู่หลักฉากมันก็เป็นอย่างนี้ต่อไปเมื่อวันหนึ่งที่คุณเป็นเด็ก อยากกินอมยิ้มแล้วคุณไม่ได้กินคุณก็ร้องกินอมยิ้มอย่างนี้ทุกวันอ่ะคุณเป็นเด็กอ่ะคุณไม่ได้คุณอยากกินอมยิ้มคุณก็ร้องงอแงเพื่ออยากจะกินอมยิ้มอย่างนี้คุณจะบริหารประเทศยังไงคือผมเรียนว่าวันนี้นะอยากบอกสื่ออยากบอกสื่อมวลชนว่าคุณต้องยอมรับความจริงของว่ากระแสพรรคคุณตกคุณตกมาตั้งกี่ล้านเสียงถูกไหมครับคะแนนปฏิริษีมันก็บ่งบอกอยู่แล้วว่าคุณมีอยู่เท่าไหร่ตัวอย่างเกิดผมไม่ใช่43,000แต่คุณได้อาจจะ40,000คน3,000เลยนั้นเขาเลือกผมก็ขอขอบคุณด้วยมุมของคุณสุชาติก็พูดชัดเจนว่าต่อให้นับใหม่มันก็คะแนนเท่าเดิมแหละแล้วก็มาพูดด้วยนะ บอกว่าคุณเป็นเด็กมางอแงแล้วจะบริหารประเทศยังไงไม่รู้ท่านสื่อถึงใครนะแต่ท่านกำลังจะบอกแบบนี้ใช่ไหมครับแล้วก็บอกว่าคะแนนนิยมของคุณหายไปต้องหลายล้านเพราะฉะนั้นยอมรับเถอะว่าคะแนนนิยมของคุณตกพูดถึงใครแต่คุณเทพไทยมองประเด็นนี้ยังไงมันรู้สึกจะมีเกือบทุกครั้งเลยนะเวลาเลือกตั้งก็จะบอกเนี่ยให้นับใหม่มีปัญหาเรื่องของการนับคะแนนคือจริง ๆ เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของกกตในการจัดการเลือกตั้งครับเอาเรื่องคุณสุชาติเพื่อนผมก่อนฮะคือคุณสุชาติเนี่ยถ้าเป็นผมนะครับผมไม่มาพูดทำไมผมไม่เติมเชื้อเพลิงเลยคือเมื่อราดน้ำมันเลยพูดอย่างนี้เนี่ยมันท้าทายไงผู้สื่อข่าว
ก็บอกว่า ยื่น ก็ ไมค์ถาม ไม่ผมถามก็พูดได้พูดอย่างอื่นบอกเรื่องนี้ผมไม่มีความเห็นเพราะผมมีส่วนได้เสีย เพราะฉะนั้นให้กกตเขาดำเนินการจัดการว่าไปตามกฎหมายกกตว่ายังไงผมก็ยอมรับกติกาอันนี้แกเนี่ยดูดิเป็นเด็กก็เองไปกินส้มเคี้ยวส้มโชว์อีกอะไรอย่างเงี้ยนี่แหละเขาเรียกยั่วยุไงมันเลยเป็นประเด็นให้กองเชียร์ให้พวกส้มเนี่ยโมโหขึ้นไงใช่ไหมล่ะคือถ้าหากว่าคุณหลบไปเลยคือก็อย่างว่าแหละคุณสุชาติก็อาจจะเจ็บแค้นมาตั้งแต่พักส้มไปเล่นงานเขา ครับ แล้วก็รอจังหวะว่าเดี๋ยวเลือกตั้งเดี๋ยวกูชนะแล้วกูจะเอากลับไปเอาคืนใช่ไหมล่ะนี่พอชนะปั๊บเนี่ยแกจะฟ้องคืนเช็คบินหมดทุกคนอะไรเงี้ยคือให้มันจบก่อนเนี่ยแกเนี่ยดูแกกินส้มคืออยู่เฉยๆก่อนเถอะให้กกตเขาไปว่ากันคราวนี้กกตเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ากกตชุดนี้เนี่ยในการจัดการเลือกตั้งเนี่ยคือไม่ใช่มืออาชีพจริงๆนะไม่ใช่มืออาชีพ เพราะอะไรเพราะว่าคุณดูตั้งแต่ต้นที่เขาดำเนินการเลือกตั้งคุณเห็นไหมกรรมการที่หน่วยเลือกตั้งไปฉีกบัตรผิดไปฉีกก็ตรงกลางบัตรเห็นไหม ครับ มันเป็นไปได้ไงถ้าชาวบ้านเนี่ยผมไม่ว่าตะคำหนึ่งอ่ะ ครับ อันนี้คุณเป็นเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ ประจำหน่วยแล้วคุณอบรมมาแล้ว คุณผ่านการอบรมได้เบี้ยเลี้ยงด้วยไม่จะทำฟรีนะคุณแล้วมาฉีกบัตรให้ทำให้บัตรเสียอ้าวแล้วพอมาถึงตอนนับคะแนนก็มีปัญหาอีกบางคนประท้วงอ่านปกติเวลาเขานับคะแนนเขาจะโชว์กระดาษขึ้นมาใช่ไหม ครับ อ้าวบัตรดีเบอร์ 7บัตร โชว์ให้เห็น โชว์ให้เห็นไงเพื่อให้เขาตรวจสอบไงอันนี้บางหน่วยก็บัตรดีเบอร์โยนเบอร์โยนอะไรเงี้ย ไม่ได้โชว์ด้วย ไม่โชว์มันเลยเขาพอบัตรเสียมันเยอะไง ก็เลยสงสัยด้วย สงสัยอีกเลยบัตรเสียเห็นไหมอ้าวพอใส่กลองอีก เอาไปใส่กลองไอ้เคเบิลไทยอะไรอ่ะไม่มีอ้าวก็บอกติดเทปหาไม่เจอเอาเขาไปหาเจออยู่ในตะกร้าเป็นกองไอ้อย่างเงี้ยพอคุณนับคะแนนอ้าวคุณทีวีวงจรปิดทีวีคุณเอาอะไรคลุมก็ไม่รู้ พลาสติก ถุงพลาสติกคลุมไม่รู้อะไรเงี้ยอันเนี้ยมันเยอะไงคราวนี้พอคนเรียกร้องให้นับคะแนนใหม่เนี่ย ครับ กกตก็ยึกยักอีกรอ10 โมงอีกถ้าอย่างนี้ทุนเทพไทยทำไมคิดว่าไม่สามารถนับใหม่ได้เลยทำไมเขาต้องรอให้กกต คือวิธีการทำงานกกตชุดนี้เนี่ยมันเป็นการทำงานแบบบอร์ดมันไม่เหมือนกับชุดก่อนชุดรุ่นผมเนี่ย5 เสือเนี่ยนะก็จะมีคนนี้เนี่ยเป็นหัวหน้ารับผิดชอบพรรคการเมือง อันนี้จัดการเลือกตั้ง อันนี้ก็คือรณรงค์เลือกตั้งใช่ไหมอันนี้ฝ่ายสืบสวนใช่เพราะฉะนั้นสมมุติว่าเรื่องนี้จะต้องนับใหม่เมื่อก่อนนะไอคนที่รับผิดชอบเรื่องการจัดการเลือกตั้งมีคำสั่งได้เลยใช่ไหมแต่อันนี้ต้องเข้าบอร์ดหมดเนี่ย7 คนเป็นบอร์ดหมดโดยคนที่บริหารก็คือพี่แหวงของคุณนั่นแหละของพี่แหวงของใครนะฮะ เพื่อนคุณแม่ไม่ใช่แสวงบุญมีแต่กำบังอะ ผมไม่รู้จักผมไม่รู้จักเป็นการส่วน เอา ตั ละ ว แสวงบุญมีแต่กำบังนี่แหละเป็นหน้าเสือทั้งหมดไงรับผิดชอบก็บริหารแบบเลขา แต่งานนี้คุณแสวงไม่ได้มานะ ก็ไม่ได้มาเขาส่งเลขารองเลขา เลขามา ร้อยตำรวจเอกชนินน้อยเล็กอ่ะไปนั่งแกก็งงมึนน่ะโดนตะลมอันนี้แหละการบริหารงานจัดการของกกตเนี่ยนะที่ไม่มีเขาเรียกไม่มืออาชีพไม่ใช่มืออาชีพเลยเป็นอย่างนี้ เลยเป็นอย่างนี้ คุณดูกันแล้วกันกกตเมื่อก่อน5 เสือนะครับดีกว่านี้เสือ5 ตัวนะแล้วตอนนี้เสือ7 ตัวเป็นยังไงเหลวผมต่อให้เสือ11 ตัวเลยท่าน เอางี้คุณบารินติดตามข่าวเรื่องของการเลือกตั้งในหลายประเทศมารวมถึงประเทศไทยด้วยนะครับเอากกตก่อนในมุมนี้คือเห็นด้วยกับคุณเทพไทยนะครับว่ามันทำให้เราเกิดคำถามเยอะมากจากประสบการณ์ในการเข้าไปที่หน่วยเลือกตั้งความน่าเชื่อถือที่มันมาจากตัวบุคลากรเนี่ยมันทำให้เราไม่ค่อยมั่นใจในเสียงที่เราโหวตลงไปนะครับกับความเงอะงะของถึงจะผ่านการอบรมมาแล้วก็ตามกปนเนี่ยนะครับแต่ว่าคือดูเหมือนกับยังไม่ค่อยมีประสิทธิภาพสักเท่าไหร่แล้วก็คนหนึ่งอันนี้ผมเอาเล่าจากหน่วยของตัวเองเลยนะครับแค่คนเดียวที่สวมชุดสีกากีที่เหลือก็คือแต่งตัวมากันแบบตามสบายเป็นนักศึกษาบ้างเป็นชาวบ้านบ้างคือมันเลยดูไม่ค่อยเราไม่ค่อยมั่นใจว่าเขาจะดูแลบัตรเลือกตั้งของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพหรือรวมถึงการนับคะแนนนั่นก็เรื่องหนึ่งกับการเลือกตั้งล่วงหน้าที่เกิดขึ้นใช่ไหมครับหลายคนก็ตั้งคำถามว่าอ้าวก็ในเมื่อคุณจะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าในวันที่1แสดงว่าวันที่8เนี่ยคุณไม่ว่างแต่ประชามติได้แค่วันที่8วันเดียวต้องวันเดียวกันกับวันเลือกตั้งบางคนถูกแสดงว่ามันก็ไม่สามารถที่จะ
มาออกเสียง ประชามติได้ ประชามติได้เรื่องรัฐธรรมนูญ เพราะว่าก็ไม่ว่างไงเขาไปเลือกตั้งล่วงหน้าแล้ว ครับ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่มันมีกฎหมายข้อไหนในการที่จะแก้ตรงนี้ได้หรือเปล่าใช่ไหมครับกับญี่ปุ่นเลือกตั้งวันเดียวกับเราเลย 8 กุมภาพันธ์ อ่าฮะ เขาก็ประกาศยุบสภาหลังเราด้วยซ้ำนะครับ 23 มกราคมเนี่ยยุบสภาคุณซาเนะทาคาอิจิเนี่ยนะครับแล้วก็ให้เลือกตั้งล่วงหน้าจนถึงวันที่ 7 กุมภาพันธ์เลยคุณทิน และผมว่ามันกลับไปที่เรื่องของความซื่อสัตย์ของพลเมืองอะคือญี่ปุ่นเนี่ยตอนนี้ช่วงที่มีการเลือกตั้งเนี่ยปกติเขาไม่ค่อยมีเลือกตั้งหน้าหนาวแบบนี้นะแล้วก็มาในจังหวะที่แบบมีพายุหิมะถล่มญี่ปุ่นเนี่ยเยอะมาก ครับ เขาก็เลยต้องให้เลือกตั้งล่วงหน้าถึงวันที่ 7 เพราะว่าหน่วยเลือกตั้งบางที่มันเข้าถึงลำบาก แล้วก็ไม่ต้องมีบัตรประชาชนก็ได้ คือเขาแสดงว่าคือ ซื่อสัตย์ พลเมืองเขามีความซื่อสัตย์มากไงเพราะว่าบางคนไม่สามารถที่จะเข้าไปถึงหน่วยเลือกตั้งได้เขาก็เลยขยายเวลาของการเลือกตั้งล่วงหน้าถึงวันที่ 7 กุมภาพันธ์แล้วก็ถึงแม้บางหน่วยที่คุณทุลักทุเลเข้าไม่ถึงหน่วยเลือกตั้ง แต่คุณไม่มีบัตรประชาชนเขาก็ยังสามารถเช็คชื่อแล้วก็มาเช็คย้อนหลังได้ ให้คุณใช้สิทธิ์ไปก่อนเพื่อไม่ให้การเลือกตั้งเนี่ยสะดุดแต่ว่าคือเขามีการเลือกตั้งกระชั้นแบบนี้เนี่ยเพราะว่าคือตัวผู้นำเขากำลังได้รับคะแนนนิยมไงคุณซาเนะทาคาอิจิเขาก็เลยตัดสินใจที่จะยุบสภาแล้วก็เลือกตั้งเร็วมาก ชิงความได้เปรียบ ชิงความได้เปรียบ แล้วก็ผลก็ออกมาเป็นเช่นนั้นก็คือ ชนะ ได้คะแนนเสียงถล่มท แส ลาย ดงว่าการจัดระบบการเลือกตั้งของเขากกตของเขา มีประสิทธิภาพไหมถ้าในลักษณะนี้ถูกไหมครับ คือสามารถมีการเลือกตั้งล่วงหน้าได้ยาวเลยฮะจนถึงวันที่ 7 อำนวยความสะดวก อำนวย ให้ ค ผู้ วาม ใช้สิทธิ์ สะดวกให้กับ เต็มที่ ผู้ใช้สิทธิ์เต็มที่ เออ ถูกต้อง นี่แหละ แล้วก็อยู่บน honor system คือไว้ใจพลเมืองก็ไว้ใจคนที่จัด นั่น กา คื ร อระ เลื บอก ตั้ ที่ ง เขาดีอยู่แล้ว ระบบที่เขาดีอยู่แล้ว ตัดภาพมาเมืองไทย ตัดภาพมาเมืองไทย ตั้งคำถามหลายอย่าง ตั้งคำถามหลายอย่างถูกต้อง เออ แต่ว่าเท่าที่ผมฟังหน่วยเลือกตั้งเขาก็แบบมีการอบรมแล้วไม่ใช่เหรอครับคู่มือกันละเอียดมากมายเลย แต่ว่ามันอยู่ที่คุณภาพของบุคลากรแล้วมั้งครับตรงนี้หรือเปล่า อันนี้ตั้งเป็น ใน คำถาม การนี่ผมตั้งเป็นคำถามครับ แต่ว่าพูดได้เลยว่าพูดแทนหลายๆคนได้เหมือนกันว่า ไม่มั่นใจเวลาเข้าไปในหน่วยเลือกตั้งว่า บัตรเลือกตั้งที่เราออกเสียงไปเนี่ยมันจะได้รับการดูแลเป็นอย่างดีอ่ะเ แต่การนับคะแนนของเขาก็ไม่มีปัญหาใช่ไหมครับ ของใครฮะ ของญี่ปุ่น ไม่มีปัญหาครับก็ประกาศออกมาเร็วมากด้วย เออ รู้แล้วว่าได้กี่ที่นั่งในสภา อ่าฮะ เออ แล้วอย่างของอเมริกา ใช้ คุณเคยดูของอเมริกาใช่ไหมฮะ ครับผม อ เมริกาก็ไวมากครับผมและอเมริกาเนี่ยนะครับตัวบัตรเลือกตั้งเนี่ย เป็นเหมือนข้อสอบเลยครับคุณเทพไทยคุณทิน ยังไง คืออเมริกาเนี่ยคือเขาบอกว่าเขาเป็นเหมือนกับเป็นประเทศประชาธิปไตยเนี่ยคือเขามีการเลือกตั้งมีการโหวตตลอดเวลา ครับ เขาปกครองกันเป็นส่วนของท้องถิ่นเนี่ยฮะแล้วก็มีรัฐบาลกลางอยู่ที่วอชิงตันดีซีเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆเรื่องที่เขาจะทำประชามติเลยเขาก็จะเอามาอยู่ในวันเลือกตั้งด้วยเลย วันที่เลือกตั้งประธานาธิบดีไม่ใช่แต่ไปเลือกประธานาธิบดีว่าจะเอาเดโมแครตหรือว่าจะเอาริพับลิกันนะครับเขาก็เรื่องอื่นๆที่มันเกี่ยวข้องกับชุมชนเขาก็อาศัยวันเลือกตั้งเนี่ย ใช่ ถามหมดทุกอย่าง วันเดียวกัน ballot ของเขาหรือว่าบัตรเลือกตั้งเขานี่เป็นเหมือนข้อสอบเลยฮะ แบบต้องใช้สติแบบอย่างดีมากอ่ะมันก็อีกละมันก็สะท้อนถึงแสดงว่าคุณภาพของคนเขาก็พร้อมที่จะหรือเขาเข้าใจคำว่าประชาธิปไตยเขาเข้าใจทั้งสิทธิ์และหน้าที่ คือตอนนี้ของบ้านเราเนี่ยผมรู้สึกว่าเราเรียกร้องแต่สิทธิ์แต่ว่าเรารู้หน้าที่ของเราในฐานะพลเมืองด้วยหรือเปล่าไอ้ตรงนี้เราเห็นความแตกต่างอยู่นะครับในแง่ของคุณภาพของคนที่อยู่ในระบอบ น้อยมากที่เราจะได้ยินต่างประเทศที่เรียกร้องให้นับใหม่ น้อยมากครับอินเดียผมขอยกตัวอย่างด้วยเหมือนกัน700 กว่าล้านคนที่มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งเนี่ยนะครับแล้วเขาเลือกตั้งกันเป็นเดือนเลยนะ อิน เพ เดีย ราะว่า นะ ประเทศใหญ่มาก ฮะ แล้วก็ให้ความสำคัญแบบบางหน่วยเลือกตั้งเนี่ยมีคนใช้สิทธิ์ได้เพียงแค่คนเดียวนี่ผมไปที่อินเดียไปดูการทำงานกกตมีแค่ 3 เสือครับที่เทพไทยไม่ 3 คน เสือ สมถะมากๆแล้วแบบว่าไม่มีวี่แววเลยว่าจะแบบว่าใช้ชีวิตหรูหรานะครับคือแต่ว่าอินเดียเก่งคณิตศาสตร์นะพวกนี้ก็คือเป็นแบบว่าวางระบบซอฟต์แวร์คือประเทศ700 กว่าล้านคนนะแต่ว่าระบบอัตโนมัติครับคือไปเลือกเสร็จวันที่เขานับเนี่ยคือประมวลผลได้แบบเร็วมากภายในวันเดียวรู้เลยว่าใครชนะ วันเดียวเลยเหรอ วันเดียวแต่เขาเลือกเป็นเดือนนะ ๆ แต่ว่าเวลานับนี่เขาใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์เป็นตัวนับไงครับ ของเรายังอนาล็อกอยู่เลยอ่ะที่พี่เทพไทยพูดนี่คือแบบชูกระดาษอะไรเนี่ยมันคือแล้วของเขาคือถ้าเกิดมันเลือกตั้งเป็นเดือนใช่ไหมครับเขาก็จะเอาหมึกที่คุณมองไม่เห็นสีเนี่ยแต้มที่นิ้วไว้เลยเพราะฉะนั้นคุณไปใช้สิทธิ์ซ้ำไม่ได้ มันอาจจะโดนโกงเลือกตั้งไงว่า
วนมาอีกรอบหนึ่งหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีหมึกพิเศษในการแต้มที่นิ้วเลยฮะ คุณใช้สิทธิ์แล้วเนี่ยคุณจะโดนแต้มหมึก คุณมองไม่เห็นหรอกด้วยตาเปล่าเนี่ยนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณจะโกงเนี่ยคุณเสร็จแน่700 กว่าล้านคนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งคุณนับคะแนนได้เสร็จภายในวันเดียวเพราะมันเป็นระบบมาชีนไงฮะ แต่ของเรายังเป็นอย่างนี้อยู่ ครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าวี่แววที่จะนับและอย่างเป็นทางการที่จะประกาศผลออกมาอย่างเป็นทางการมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับคุณผู้ชมหลายพื้นที่ที่มีปัญหานะครับเอาต่อเนื่องกันนิดนึงแล้วกันนะฮะสิ่งที่พอคุณสุชาติพูดเสร็จปุ๊บนะฮะช่วงเที่ยงที่ผ่านมาคุณไอซ์รัชนกก็โพสต์ Facebook โต้กลับคุณสุชาติท้ากลับเลยนะครับท้าว่าอย่างไรไปดูโพสต์กันหน่อยฮะบอกว่าถ้านับแล้วคะแนนไม่เหมือนเดิมกล้าลาออกจากสสและขอไม่รับตำแหน่งในรัฐบาลไหมล่ะกล้าท้าทายคนอื่นแล้วกล้ารับคำท้าไหมนี่ฮะชี้นิ้วท้าทายพร้อมสายร้ายว่าสสที่ปลุกปั่นท้าให้ลาออกทั้งที่มันเป็นเสียงของประชาชนเขาเรียกร้องเองขอท้ากลับบ้างถ้านับใหม่แล้วคะแนนไม่เหมือนเดิมผิดเพี้ยนไปแม้แต่คะแนนเดียวสุชาติชมกลิ่นแม้จะชนะแต่ถ้านับแล้วคะแนนไม่เหมือนเดิมกล้าลาออกจากสสและขอไม่รับตำแหน่งในรัฐบาลไหมกล้าท้าทายคนอื่นแล้วกล้ารับคำท้าไหมนั่นเลือกตั้งเสร็จยังไม่ทันไรถ้าเปิดศึกกันแล้วสถานการณ์ฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านไม่รู้ใครจะเป็นรัฐบาลว่าพรรคไหนยังไงบ้างแต่แน่นอนภูมิใจไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งฝ่ายค้านก็อาจจะเป็นพรรคประชาชนกับใครก็ไม่รู้สุดท้ายนี่มันเดือดกันแล้วนะก็มันเขาเรียกว่าอะไรอารมณ์ค้างมาตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งอยู่แล้วคู่นี้นะฮะฟาดกันมาตั้งแต่เรื่องประกันสังคมตั้งแต่เรื่องแรงงานเรื่องเงินซื้อตึกสกายนายอะไรเนี่ยนะครับจนมาถึงวันนี้ถึงเนี้ยคือจริงๆเนี่ยเรื่องมันเริ่มต้นจากกกตมันขาดความเชื่อมั่นจนถึงวันนี้นะพอเห็นวิธีการทำงานกกตนะทำให้ประชาชนมันขาดความเชื่อมั่นว่าเฮ้ยกกตเป็นธรรมอยู่หรือเปล่าใช่ไหมมันบางคนคิดลึกไปถึงว่ากกตชุดนี้มาจากไหนอ่ะก็มาจากการโหวตสวไงสวไหนสวสีอะไรอ่ะก็สวสีน้ำเงินไงถ้าประชาชนไม่มีความเชื่อมั่นขนาดนี้แต่ผมไม่รู้ว่าประชาชนนี่กี่เสียงนะที่ไม่มีความเชื่อมั่นแต่ผมเชื่อว่าหลายคนก็คงเอ๊ะกับการทำงานของกกตกับการนับคะแนนนะครับงั้นผมถามเลยนะฮะว่าจะมีการนับใหม่ทั้งประเทศหรือเปล่าตอนนี้ที่มีการเรียกร้องแบบนี้คุณเทียบไทยมองยังไงคุณวารินมองยังไงผมขออนุญาตพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามครับสนับสนุนโดย Lift Up Your Life สร้างสรรค์ความสุขให้ชีวิต Seagull Electric กลับมากันต่อคุณผู้ชมครับอยู่กับคุณเทพไทยและกับคุณวารินนะฮะไปกันต่อนะครับเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับกกตด้วยนะครับเพราะกกตก็ออกมาแถลงแล้วนะครับเขาบอกว่าเมื่อวานเนี่ยให้รอ 10 โมงวันนี้เขาประชุมบอร์ดใหญ่ใช่ไหมเพื่อที่จะหาทางออกกับการเรื่องของการนับคะแนนใหม่หรือไม่อย่างไรนะครับหนึ่งในคำถามก็คือว่าแล้วทำไมไม่นับคะแนนใหม่ในที่จุดที่มีปัญหาเลยล่ะทำไมต้องรอเข้าที่ประชุมด้วยนะครับกกตว่าอย่างไรไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนครับในส่วนของปทุมเนี่ยคือคนสงสัยว่าทำไมของปทุมเนี่ยจึงเปิดนับได้แต่ของชลบุรีเปิดนับไม่ได้มันมีสถานการณ์มันแตกต่างกันยังไงฮะครับขอบคุณนะฮะประเด็นนี้เป็นความห่วงใยซึ่งเป็นเรื่องที่ก็น่าห่วงนะฮะต้องบอกท่านเลยว่าในกระบวนการนับคะแนนเนี่ยนะครับการสั่งนับคะแนนใหม่จะต้องสั่งโดยคณะกรรมการการเลือกตั้งเท่านั้นไม่มีใครสามารถสั่งให้มีการนับคะแนนใหม่ได้แต่ปรากฏว่าปทุมธานีมีการดำเนินการกระบวนการเรื่องนี้ซึ่งคณะกรรมการการเลือกตั้งเมื่อได้รับรายงานนะครับตอนนี้สำนักงานได้รับรายงานแล้วกำลังประมวลเรื่องเสนอคณะกรรมการการเลือกตั้งพิจารณาครับของท่านได้ประโยชน์หรือบางส่วนท่านอาจจะคิดว่าท่านไม่ได้ประโยชน์แต่ผมอยากให้ท่านมองว่าด้วยใจเป็นกลางนะว่ากระบวนการในการจัดการเลือกตั้งกว่า100,000 หน่วยเนี่ยซึ่งต้องใช้บุคลากรมหาศาลนี่ฮะท่านอธิบายแบบนี้ครับท่านบอกว่าให้บอร์ดสั่งไงก็อย่างที่บอกไงก็คือนับในพื้นที่ไม่ได้ก็ต้องเป็นบอร์ดสั่งบอร์ดเสร็จดูเสร็จแล้วก็ต้องมีหลักฐานด้วยถ้าคุณบอกว่าจะให้เขานับใหม่คุณต้องส่งหลักฐานมาให้เราใช่ไหมไม่ใช่หลักฐานมีปัญหาอะไรให้หลักฐานมันบ่งชี้ไหมว่าจำเป็นต้องนับใหม่ถ้าหลักฐานมาจำเป็นต้องนับใหม่คุณร้องมาตามช่องทางเนี่ยเดี๋ยวเราดูเสร็จบอร์ดดูเสร็จโอเคนับใหม่ค่อยนับใหม่
ตัดไฟแต่ต้นลม ยังไง นะตัดไฟแต่ต้นลมกกตมีอำนาจได้อยู่แล้ว มีเหตุอันควรเชื่อกฎหมายกกตเนี่ยนะอะไรไม่ต้องชักก็ได้เขาเขียนให้โอกาสแล้ว มีเหตุอันควรเชื่อว่าไม่สุจริตอย่างเงี้ยเขาให้ใบแดงใบเหลืองได้ มีเหตุอันควรเชื่อว่านับไม่ถูกต้องสั่งให้นับใหม่ได้อำนาจล้นฟ้าอยู่แล้วกกต แต่มีเหตุอันเชื่อได้ว่าจะต้องมาจากหลักฐานที่คนส่งเข้ามาให้เขาเพื่อที่จะพิจารณาว่าอ๋อมีเหตุอันเชื่อได้ว่ามีปัญหา เอาหลักเขาก็ถามแล้วเนี่ยก็ที่เขาบอกว่า อะไรถ้ามันไม่ติดเขาสงสัย เพราะว่ามันไม่ติดไอ้เคเบิลไทยอะไรไง แต่เขาซีลไว้แล้วนะ ก็ซีลก็มันไม่ได้มาตรฐานไงคืออันนี้เนี่ยที่ผมบอกกกตก็คือว่าถ้ากกตทำแบบนี้ปั๊บเนี่ยมันจะไม่เป็นน้ำพึ่งหยดเดียวตอนนี้เห็นไหมล่ะพอจากปทุมที่นับไปแล้วนะ ตอนนี้มาชลบุรี นี่ไปหลายจังหวัดแล้วนะ นี่ล่าสุดที่กาญจนบุรีนะคุณน็อตอะไรนะภูวนาถรัศมีเลิศเศรษฐ์เนี่ยไปยื่นหนังสือต่อกกตแล้วให้นับใหม่บัตรมีปัญหา 7,000 ใบเขาแพ้ชนะไม่ถึง 7,000เขาก็มีเหตุผลที่จะเรียกร้องให้นับ เพราะถ้าคุณไม่นับนะไม่แก้ปัญหาอย่างนี้เนี่ยมันจะลุกลามไปข้อเรียกร้องให้นับใหม่ทั่วประเทศเนี่ย คุณเทพไทยเอางี้ฟันธงเลยมีคิดว่ามีโอกาสไปถึงตรงนั้นไหมนับใหม่ทั้งประเทศ คือกกตไม่ให้นับใหม่ทั่วประเทศหรอกนับใหม่ทั่วประเทศวุ่นวายตายเลยแหละเอาอย่างนี้กกตในช่องไหนกกตพูดช่องเนี้ยกกตนะพี่แหวงเขาเบื่อพี่แหวงไงก็ประธานวาดินไอ้อะไรนะรงค์กลั่นวาดินแล้วไม่ต้องคุยแล้วแกประธานก่อนพี่แหวงเอาก่อนเลย เอาที่มีปัญหาเนี่ยสั่งนับให้หมดเลย แล้วก็ไม่ได้ใช้บุคลากรอะไรมากมายมากนักนะถ้านับเสร็จจบเคลียร์เป็นเคสมันก็ได้จบ มันจะได้กลับกระแสข้อเรียกร้องให้นับใหม่ทั่วประเทศนี่พอนับใหม่ทั่วประเทศมันจะเป็นกระแสอีกคุณทินคุณวาดินก็คือว่าถ้าหากว่านับใหม่ทั่วประเทศได้เอาอย่างนี้ดีกว่าไหมเลือกใหม่กันทั้งประเทศเลือกใหม่อีกรอบไหมเพราะอดีตเลขาอดีตกกตอาจารย์สมชัยแกบอกว่าจัดอย่างนี้เนี่ยไม่ใช่มืออาชีพจัดอย่างนี้มีปัญหาเดี๋ยวก็เรียกร้องให้เลือกใหม่ทั้งประเทศถ้าเลือกใหม่ทั้งประเทศเนี่ยนะโอ้สนุกเลยการนี้เงินจะได้สะพัดอีกรอบมึงกระตุ้นเศรษฐกิจอีกรอบนึงพายุหมุนเลื่อนเลยการนี้ปัญหาก็หัวคะแนนนะที่รับตั้งก็แล้วที่ทำคะแนนไม่เข้าเป้าเนี่ยจะมีโอกาสแก้ตัวหรือเปล่าแต่คราวนี้ประเด็นคือมีการเรียกร้องให้นับใหม่หลายเขตเลยนะณตอนนี้นับใหม่หลายเขตนะแล้วมันจะก็ว่าเป็นเขตว่าเขตนี้มันคือบางที10 เขตอะอย่างน้อยบางทีมันหาเรื่องก็มีพอเห็นเขานับด้วยอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยก็ดูเหตุผลว่าสมควรไหมใช้ดุลพินิจดิก็ตอนนี้พรรคประชาชนเป็นคนเรียกร้องกัน10 เขตอย่างน้อยเนี่ยตอนนี้ที่บอกให้เลือกใหม่ให้นับใหม่ก็10 เขตก็ไม่ได้มากเนี่ยมีอยู่ตั้ง400 เขตก็เอาให้ก็10 เขตก็นับใหม่ก็บางจุดแค่นั้นเองไม่นับตั้งเขตคุณจะนับตั้งเขตเหรอนับเฉพาะที่มีปัญหาไม่มีปัญหาหน่วยที่ปัญหาไม่มีปัญหาจะนับทำไมคุณวารินต่างประเทศมันมีบ้างป่ะเนี่ยไอ้ที่แบบเท่าที่มอนิเตอร์มาไม่เห็นไม่มีใช่ไหมไม่มีเรื่องของการนับใหม่คือต่างประเทศก็แล้วแต่ว่าประเทศไหนนะคืออย่างประเทศเพื่อนบ้านอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยอันนั้นก็คือโลกก็ประนามอยู่แล้วว่าไม่โปร่งใสเพราะว่าไม่ให้คนเข้าไปตรวจสอบผมไม่เมนชั่นชื่อประเทศก็แล้วกันนะแต่ว่านับใหม่เนี่ยไม่มีนะครับเท่าที่ตามข่าวมาหรือทำข่าวมาซึ่งถ้ามีการนับใหม่ผลเราก็ไม่รู้จะออกมาเป็นยังไงเนาะก็ว่าไปตามผลนะก็จะไปทำนายได้ไงอันนี้มันมีแต่ประเทศไทยนะคุณวานินนี่มันดิสิตไทยแลนด์พูดฝรั่งกับคุณวานินเขาชำนาญในฝรั่งดิสิตไทยแลนด์ดิสิตแลนด์นี่มันที่นี่มันประเทศไทยใช่ไหมแต่อย่างนั้นป่ะที่นี่ประเทศไทยอันนี้ก็กฎของบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยโอเคอันเมื่อสักครู่นี้เป็นการให้สัมภาษณ์นะครับของท่านรองเลขาธิการกกตนะครับท่านว่าที่100 ตรีนะครับภาสกรท่านเป็นรองเลขาธิการที่ออกมาตอบประเด็นปัญหานี้นะครับคุณผู้ชมครับแต่ยังไม่จบแค่นี้มันยังไปต่ออีกนะครับคุณผู้ชมครับในหลากหลายประเด็นนะฮะวันนี้พรรคประชาชนโพสต์ข้อความแบบนี้ครับเรายอมรับผลการเลือกตั้งแพ้ชนะเป็นเรื่องยอมรับได้แต่โกงการนับคะแนนเรารับไม่ได้ฮะ10 พื้นที่10 เขตมีที่ไหนบ้างที่เขาสงสัยว่าอาจจะมีการโกงนับคะแนนต่อกันออนไลน์ตอนนี้นะครับเทเลดิจิทัลใน YouTube นะฮะ Facebook ถกไม่เถียงเดี๋ยวไปพูดคุยกันต่อกับ2ท่านในช่วงของออนไลน์สำหรับทีวีนะครับขอบคุณทั้ง2ท่านครับสวัสดีครับเจอกันในออนไลน์ถกไม่เถียงครับสวัสดีครับสวัสดีครับอยากมีบ้านนึกถึงแอ
ปบ้านๆบายแจมมีซับให้เลือกมากกว่า 5,000 รายการ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้งระบบ iOS และ Android กลับมากันต่อนะครับถกไม่เถียงในช่วงของออนไลน์คุณผู้ชมครับยังอยู่กับ2ท่านนะครับคุณเทพไทยเสนพงศ์นักวิเคราะห์การเมืองอิสระต้องมีคำว่าอิสระด้วยนะฮะเพราะเขาไม่อยากสังกัดใครเลยทั้งสิ้นอิสระนะครับและท่านเป็นอดีตสสจริงๆก็บอกไม่อยากจะให้พูดว่าเป็นอดีตสสได้พูดได้คือพอพูดการเมืองเราจะได้เขาจะได้รู้ไงว่ามีประสบการณ์ต้องพักไหนไหมอดีตสสพักไม่ต้องบอกพักเดียวหาว่าโน้มเอียงเพราะไม่ได้เป็นสสเนี่ยมันนักวิชาการบางคนเวลามาวิจารณ์นะพวกนักการเมืองจะดูถูกกันจะว่าแน่จริงทำไมไม่สมัครสสอ่ะพูดอยู่ในห้องแอร์วิจารณ์อยู่ได้ลองมาสมัครสสดูดิจะได้รู้กับผมไม่กล้าไงเพราะเราเคยเป็นมา20 ปีแล้วเป็นจนเบื่อแล้วไงเพราะฉะนั้นไม่กล้าเพราะเอาคำว่าอดีตสสคมไว้ก่อนตอนนี้เป็นทั้งนักวิเคราะห์การเมืองอิสระเป็นทั้งอาจารย์สำนักเทพไทยไข่กระดกทำนายได้ทำนายการเมืองโอเคนะครับส่วนอีกท่านหนึ่งนะครับคุณวารินสัจเดลแล้วจริงๆคุณวารินเนี่ยก็เป็นสื่อแล้วก็จริงเป็นพิธีกรเองด้วยนะครับหลายๆวันนี้คุณวารินก็บอกว่ายังไม่ค่อยคุ้นชินในการเป็นแขกรับเชิญนะฮะเราก็จะติดตามคุ้นชินการเป็นแขกรับเชิญในยังคุ้นชินการเป็นแขกหมายถึงว่าแขกที่เป็นเชื้อสายโอเคแต่ไม่ใช่แขกรับเชิญนะครับแล้วก็บางท่านอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาถ้าได้ดูซีรีส์ใช่ไหมใช่แม้แสดงโอ้โหคุ้นนี่แบบผมตามเขาอยู่ทั้งวิเคราะห์ข่าวต่างประเทศข่าวต่างประเทศข่าวสารพัดเลยจริงๆคุณวารินคุ้นชินกับท่านทูตในประเทศไทยที่เป็นทูตต่างประเทศเยอะแยะเจอบ่อยมากแล้วก็ได้คุกคีกันค่อนข้างเยอะเขามองการเมืองไทยเป็นไงเนี่ยน่าสนใจนี่ประเด็นนี้ผมอยากถามกันแล้วแต่ประเทศเลยเนอะเพราะว่าถ้าเกิดยังเป็นขั้วตะวันตกเนี่ยก็จะมองแบบเหมือนผ่านเลนตะวันตกแหละนะครับก็เราไม่เมนชั่นชื่อประเทศก็แล้วกันนะเพื่อที่จะได้ไม่สร้างปัญหาให้กับรายการคุณอะไรเงี้ยแต่ว่าชัดเจนมากอะเวลาคือถ้าเป็นพวกตะวันตกจ๋าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมองไปทางแบบประชาธิปไตยอ่ะนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นประเทศที่เป็นราชอาณาจักรเนี่ยก็จะเป็นแนวอนุรักษ์แล้วแต่ว่าประเทศเราก็มีคิงดอมอยู่หลายประเทศถูกไหมครับมีราชอาณาจักรอยู่หลายประเทศที่มีทูตอยู่ที่ประเทศไทยด้วยเนี่ยกลุ่มเหล่านี้เนี่ยก็จะมาในเชิงอนุรักษ์มากกว่าถ้าเกิดเทียบกับตะวันตกก็จะไปทางแนวแบบ liberal แบบหัวก้าวหน้ามากกว่าก็จะเห็นอกเห็นใจพรรคที่มีแนวคิดแบบนั้นมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาติดตามการเมืองไทยการเลือกตั้งครั้งนี้เยอะไหมครั้งนี้ติดตามแล้วก็ที่คือแล้วบางประเทศที่เป็นทางฝั่งตะวันตกนะครับประเทศไทยเขาจะ active มากเลยนะคือเขาทำบางประเทศผมว่าเขาทำหน้าที่เกินทูตนะครับคือผมก็นึกภาพว่าทูตไทยคงไม่ไปทำแบบนี้ในต่างประเทศนะครับที่เข้าไปเหมือนกับว่าเข้าไปวุ่นวายเข้าไปแทรกแซงการเมืองภายในประเทศเนี่ยบางประเทศก็น่ารักเขาก็ทำตัวเป็นเหมือนผู้สังเกตการณ์แต่ว่าไม่เข้าไปยุ่งไม่เข้าไปปั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าก็ว่ากันไม่ได้เพราะบางทีเนี่ยมันก็ชัดเจนคุณทินอย่างเวลาเราไปงานวันชาติเงี้ยเราจะเห็นเลยว่าประเทศไหนเชิญนักการเมืองพรรคไหนมาร่วมงานบ้างอะไรเงี้ยมันก็เป็นการบอกในทีแล้วว่าโอเคประเทศนี้เขาอยู่กับพรรคนี้นะอะไรหรืออยากจะให้พรรคนี้ได้เป็นรัฐบาลนะอะไรทำนองเนี่ยบางประเทศแบบประกาศชัดเลยว่าพรรคนี้เป็นซิสเตอร์ปาร์ตี้เป็นพรรคพี่น้องร่วมกับพรรคของเราในประเทศเราอะไรอย่างเงี้ยอย่างนั้นก็มีเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คือเราไม่ได้อยู่ตามลำพังเนอะเรายิ่งกรุงเทพมหานครตอนนี้เนี่ยมันมีต่างชาติมาอยู่เยอะดิจิทัลโนแมดมาอยู่เยอะเนี่ยเพราะฉะนั้นมันก็ถือว่าเขาก็คงคิดว่าเขาก็คงมีสิทธิ์ระดับหนึ่งมั้งที่จะมาแบบแทรกแซงแต่มันอยู่ที่เราด้วยไงอยู่ที่นักการเมืองของเราด้วยว่าเราจะให้เขาเข้ามาแทรกแซงได้มากน้อยแค่ไหนอันนี้คือหอมปากหอมคอแต่ประเด็นสำคัญเราพูดคุยกันต่อการเมืองไทยการเลือกตั้งครั้งนี้คุณผู้ชมครับหลังจากที่ผมเปิดคลิปของท่านรองเลขาธิการกกต.อธิบายนะครับบางช่วงบางตอนเกี่ยวกับการเรื่องของการนับใหม่หรือไม่นับใหม่ว่าทำไมการนับใหม่ในแต่ละพื้นที่มันจะต้องผ่านคณะกรรมการบอร์ดของเขา7 คนนะฮะในการดูข้อเท็จจริงและต้องมีคนร้องเรียนพร้อมกับพยานหลักฐานต่างๆที่บ่งชี้ได้ว่าต้องนับใหม่เขาถึงจะพิจารณาและนับใหม่นะครับคุณผู้ชมนี่คือมุมของกกต.และมุมของชาวบ้านเขาคิดยังไงมุมของชาวบ้านเขาว่ายังไงมีคุณหมอท่านหนึ่งให้ความคิดไว้น่าสนใจนะครับฟังครับประเด็นที่ท่านบอกว่าการทักท้วงควรจะเกิดขึ้นตั้งแต่หน่วยเลือกตั้งคืออันนี้มันจะต้องเป็นความรับผิดชอบของประชาชนเหรอคะที่จะต้องไปสังเกตหน่วยเลือกตั้งทั้งนั้นที่มันเป็นหน้าที่ของกกต.
ฉันก็รู้สึกถึงความไม่โปร่งใสดิฉันขับรถไปเวรตามหน่วยใกล้โรงพยาบาลโกสุมถ่ายรูปทั้งใบ217ใบ3/8ส่งลงไปในรอเสร็จปุ๊บมาดูคะแนนตรงเขียนที่หน่วยนี้พี่คนนั้นนะคะแก้คะแนนหลายรอบมากมีข้อมูลที่เป็นคะแนนดิบและข้อมูลที่ผิดก็มีแค่ของสสพรรคภูมิใจไทยแล้วก็เบอร์5ที่คะแนนเพิ่มขึ้นแล้วก็มีการลดใบกระดาษตรงข้างหน้านี้เลยค่ะป้ายไวนิลมีการอัดคลิปวิดีโอไว้มีการลงวันที่มีไทม์พิมพ์ชัดเจนแล้วที่ท่านบอกว่าต้องไปสังเกตที่หน่วยเลือกตั้งถูกต้องไหมคะพวกเราไปมากับไม่ได้ครบทุกทีนี้การที่มาดูที่นี่คะแนนที่รวบรวมมาจากทุกหน่วยเลือกตั้งมันจะถูกต้องและก็มีการรีเช็ครวมคะแนนมา10 คนผู้สมัครทั้ง10 คนปรากฏว่าคะแนนไม่ตรงกับจำนวนบัตรดีแล้วก็มีการแก้จำนวนของผู้มีสิทธิเลือกตั้งจากจำนวน1เป็นจำนวน1ซึ่งดิฉันมีคลิปวิดีโอแล้วก็มีการเพิ่มคะแนนของคุณวิทิโรจน์ วงศ์สวัสดิ์เบอร์6แล้วก็มีการแก้ไขคะแนนรวมของผู้สมัครเบอร์5เพราะฉะนั้นข้อมูลตรงนี้ดิฉันถามกรรมการที่เขียนแก้ไขข้อมูลตรงหน่วยเลือกตั้งแล้วเขาก็บอกว่าเป็น human error ซึ่งสิ่งนี้มันควรจะเกิดขึ้นกับหน่วยงานกกต.หรอคะนี่มันไม่ใช่การเลือกตั้งครั้งแรกของประเทศไทยมันควรจะมีการรีเช็คก่อนที่จะมาเขียนมันค้านสายตาประชาชนน้องๆนักศึกษาที่อยู่ตรงนี้ประเด็นที่ ผมว่าสิ่งที่คนนี้น่าจะเป็นคุณหมอนะแพทย์หญิงใช่ไหมครับแพทย์หญิงท่านนี้พูดออกมาน่าจะสะท้อนความรู้สึกของใครหลายคนเลยนะครับพูดแบบจากใจของท่านนะฮะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ณตอนนี้ใน YouTube ของเรานะครับเรามีโหวตนะฮะเดี๋ยวจะไปถามความคิดเห็นทั้งสองท่านเพิ่มเติมก็คือคุณอยากให้นับคะแนนใหม่ในพื้นที่ที่พบความผิดปกติหรือไม่นี่คือโหวตของเราที่ถามนะฮะนี่คุณบารินคุณอยากให้นับคะแนนใหม่ในพื้นที่ที่พบความผิดปกติหรือไม่อยากไม่อยากเฉยๆโหวตกันเข้ามาณตอนนี้เลยนะครับคุณผู้ชมครับโหวตกันเข้ามาฮะคราวนี้เอาแหละคุณเทพไทยบอกว่าถ้าตรงไหนมีปัญหาใช่ไหมคุณบารินตรงไหนเป็นปัญหาก็ให้นับใหม่ตรงนั้นไปใช่ แต่ถ้าประเด็นคือกกตยืนยันว่าไม่นับใหม่อ่ะ ไม่นับ ก็มันไม่มี ไม่นับใหม่ก็จะเป็นปัญหา เอ้าแสดงว่ามองว่าถ้าไม่นับใหม่มีปัญหาแน่จะเป็นปัญหาเขาไว้นับใหม่เฉพาะประเทศหน่วยที่มีปัญหาใช่ไงกกตบอกว่าที่มีปัญหาก็ไม่นับเพราะจะไม่นับใหม่พอไม่นับใหม่ประชาชนบอกถ้าไม่นับใหม่หน่วยที่มีปัญหาแล้วก็จะมีปัญหากับประชาชนก็ไม่ยอมเดี๋ยวมันก็จะเป็นประเด็นเดี๋ยวมันจะปลุกม็อบขึ้นมาเดี๋ยวอะไรมันจะยุ่งนะคุณจะไปถึงตรงนั้นไหมมันไม่แน่นะอารมณ์คนท้าทายแบบนี้นะผมนี่เอานะผมเป็นกลางนะไม่สังกัดฝ่ายใดไม่มีส่วนได้เสียใครทั้งสิ้นเนี่ยนะครับคือผมคิดว่าอะไรที่มันเป็นปัญหาก็แก้ปัญหาที่จุดนั้นก็เอาไว้ถูกที่คันถ้าผลมันจะออกมาอย่างไรก็ว่าไปตามผลไม่จำเป็นต้องมาท้าทายว่าถ้าผลมาแบบนี้คุณต้องลาออกนะแบบนี้คุณจะต้องไม่รับตำแหน่งอะไรเนี่ยไม่ต้องเดิมพันเอาผลที่ออกมากกตเป็นคนกลางเอาผิดถูกยังไงก็ว่าไปตามนั้นคือผมไม่นึกว่าประเทศไทยมันจะเป็นอย่างนี้อย่างเช่นอันเนี้ยเขาบอกว่าไปฉีกบัตรใช่ไหมฉีกบัตรแล้วก็ไปให้ใครไปลงคะแนนเหมือนกับไพ่ไฟสมัยโกงการเลือกตั้งปี 2500 นู่นคุณเกิดได้ยังไงตอนนั้นยังครับยังใช่ไหมพี่เกิดแล้วนี่พ่อผมยังไม่เกิดนู่นปี 2500 นู่นไอ้นั้นยุคนั้นมันโอ้โหถ้าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า come back to คะแนนcome back to คะแนนคืออะไรถอยหลังเข้าคลองใช่ไหมคัมแบ็กนี่มากลับไหมคัมแบ็กภาษาไทยก็เรียกถ้าถอยมันก็ต้อง reverse ป่ะคัมแบ็กก็กลับเหมือนกันแม่คัมแบ็กก็กลับเหมือนกันกลับหลังเข้าคลองไทลิชนี่เขาเรียกว่าศัพท์ภาษาอังกฤษตันจุนรู้จักตันจุนไหมตันจุนไหนตันจุนอยู่ที่วัดพรหมคีรีกรมโลกนครศรีธรรมราชฝรั่งเข้าไปถามไงกลางดึกแล้วไงครับถามว่ากุดไนแกก็กุดไนลาไงไปลาท่านจุนไงกุดไนแกก็นึกว่าฝรั่งจะถามว่ากุดไหนกุดติไหนอ่ะกุดโน่นแกบอกกุดโน่นแกนึกว่าจะนอนไงฝรั่งจะนอนไงแกบอกกุดโน่นโอเคขอบคุณมากไงเอาอย่างนี้สรุปแล้วในมุมของคุณเทพไทยก็คือว่าตรงไหนมีปัญหาก็เลือกก็นับใหม่ไปเถอะนับใหม่แล้วก็จะได้แก้ปัญหาตามจุดๆไปถ้าไม่ทำอาจจะเกิดปัญหาขึ้นบานปลายมากไปกว่านี้มันจะบานปลายใช่คุณวารินคิดว่าผมว่าถ้าเกิดนับใหม่มันก็จะกลายเป็นดอกเห็ดครับคือทุกหน่วยก็จะไม่ไว้วางใจด้วยเหมือนกันคือหมายถึงว่าไอ้10 เขตที่สมมติ10ที่มีปัญหาพอเขาได้นับใหม่เสร็จปุ๊บจุดอื่นก็อาจจะแบบก็อาจจะเกิดความไม่ไว้วางใจด้วยถูกไหมครับว่ามันมีเชื้ออยู่แล้วไงว่าเราไม่มั่นใจในการทำงานของกกต.มีเชื้ออยู่โอเคถูกไหมครับเราไม่มั่นใจคุณหมอมาสักครู่พูดว่า
นี่ไม่ใช่เป็นการเลือกตั้งครั้งแรกแต่มันอาจจะเป็นครั้งแรกของกกต ชุดนี้หรือเปล่ากับหรือคนที่มาประจำหน่วยเลือกตั้งถูกไหมครับปัญหาก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมครับพี่เทียบชัยบอกมีกี่เสือเนี่ยจนมาเหลือ3เสืออะไรอย่างเงี้ยผมมองว่าผมก็อยากจะให้นับใหม่ในจุดที่มีปัญหานะครับแต่ผมว่าทำไปทำมามันจะไม่จบแค่หน่วยที่มีปัญหา มันจะกลายเป็นว่าเดี๋ยวก็จะมีปัญหาคิดเหมือนกันนะ มีปัญหาทุกหน่วยแน่นอน พูดนี้ก็น่าคิด ก็เราไม่ไว้วางใจเขาเป็นเดิมพันอยู่แล้วไงถูกไหมครับ ผมเองพูดตั้งแต่เลือกตั้งล่วงหน้าวันที่1 กุมภาพันธ์แล้วว่าเราไม่ไว้วางใจการทำงานของกกตไม่เชื่อมั่นถึงความโปร่งใสก็เลยคิดว่าถ้าสมมติเกิดมีการนับใหม่จริงปุ้มมันจะรึบ มันจะต้องกลายเป็นต้องนับใหม่หมดครับ ผมเชื่อว่ามันจะไปสู่จุดนั้นฮะ เป็นไปได้ไหมพี่อันนี้น่าคิดนะประเด็นที่คุณมาพูดเนี่ย กกตก็กลัวแบบนี้แหละใช่ไหมกลัวพวกได้คืบจะเอาสอบไปเรื่อยๆอย่างนี้ จะไม่จบ จะไม่จบไง แต่ความเห็นของผมก็คือว่าเมื่อคุณจะแก้ปัญหาคุณก็วางหลักเกณฑ์ไงว่าเงื่อนไขแบบนี้นับใหม่แบบนี้ไม่นับใหม่ โอเค ไอ้บางคนแพ้หลุดลุ่ยไปแล้ว แล้วก็ไม่มีเหตุอันควรจะนับใหม่ก็ไม่ต้องนับบอกไม่ได้อย่างนี้ แต่ว่าอย่างเงี้ยเหตุผลอะไรถ้าคุณบอกว่าบัตรเสียมันมากกว่าคะแนนที่เขาแพ้ชนะกันจุดว่าเขาแพ้กัน300 บัตรเสีย10,000อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันน่าคิดไงเมื่อสักครู่คุณนินถามผมนึกออกแล้วที่อเมริกามีไงแอลกอร์กับบุชตอนนั้น ใช่ รัฐฟลอริดาที่มันสูสีกันมากแล้วก็ต้องมีการแบบแต่ถ้าเขาสูสีกันมากใช่ไงถูกไหมฮะแล้วกลายเป็นการนับใหม่ใช่อีกครั้งหนึ่งอันนี้ก็เหมือนกันไงมีใช่ไหมถ้าสมมติว่าบัตรเสีย 7,000แล้วแพ้ชนะกัน300อย่างเงี้ยก็ต้องไปดูบัตรเสียตกลงบัตรเสียนี่ก็นับใหม่บัตรเสียก็ได้นับใหม่หมดเพราะอะไรเพราะการวินิจฉัยของคนเนี่ยกรรมการเนี่ยนะมันใช้ดุลพินิษกาออกนอกเส้นนิดหนึ่งคุณบอกว่าบัตรดีถ้าเป็นที่คุณเชียร์ถ้าคุณชอบคนไหนคุณบอกบัตรดีแต่ว่าถ้าคุณไม่ชอบคนนี้เฮ้ยเสียซับซ้อนแล้วเนี่ยแต่มันมีหลักเกณฑ์อยู่ไม่ใช่เหรอครับ ทีมงานถ้าหาได้นะจะน่ารักมากมันมีหลักเกณฑ์ของกกตที่เขาออกมาว่าแม้แต่หน้าคูหายังมีเลยนะว่าชุดนี้นะครับกาแบบนี้คือบัตรดีกาอีกแบบหนึ่งคือบัตรเสียมันมีช่องให้เห็นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเอาตรงนั้นเป็นมาตรฐานในการเกณฑ์ในการวัดเนี่ยว่าอันไหนบัตรดีบัตรเสียมันไม่ใช่เครื่องจักรค่ะคุณไม่ใช่โปรแกรมคอมพิวเตอร์พอใส่เข้าปั๊บเนี่ยอันนี้บัตรดีบัตรเสียอันนี้มันดุลพินิจคนใช่ไหมสมมุติว่าอันในบัตรเสียบัตรดีในบัตรดีผมเห็นแล้วมีกากบาทและมีจุดอยู่จุดหนึ่งแล้วก็บอกนี่บัตรดีได้แต่ถ้าสมมติมี2 จุดกรรมการบอกว่าบัตรเสียเพราะในแบบนึงมีจุดเดียวคือบัตรดีอันนี้มี2 จุดหรือ3 จุดบัตรเสียมันเป็นดุลพินิจไงอันนี้น่าคิดนะเดี๋ยวถ้าทีมงานหาให้ได้จะน่ารักมากแต่ไม่เป็นไรผมไม่ได้บอกกันล่วงหน้าแต่โอเคเอาอย่างนี้ไอ้ที่รูปแบบเป็นรูปแบบเลยที่กกตออกมาบอกว่าบัตรดีอันนี้คือบัตรดีแล้วก็จะมีตัวอย่างการกาบัตรเสียตัวอย่างการกาแต่ในระหว่างที่ทีมงานที่น่ารักของผมเนี่ยกำลังหาอยู่นะครับเราไปที่ประเด็นที่ผมโปรยกันหน่อยนะครับก็คือวันนี้เองนะครับ 13:40 น.พรรคประชาชนโพสต์ข้อความระบุว่าเรายอมรับผลการเลือกตั้งแพ้ชนะเป็นเรื่องยอมรับได้แต่โกงการนับคะแนนเรารับไม่ได้และมีการระบุด้วยนะครับว่าตอนนี้เรามีทีมเฉพาะกิจสำหรับรับเคสดำเนินคดีกับการนับคะแนนผิดปกติทั่วประเทศนับตั้งแต่เมื่อวานนี้และดำเนินการยื่นเรื่องขอนับคะแนนใหม่ใน10 เขตดังนี้นะครับคุณผู้ชมฟัง10 เขตมีที่ไหนบ้างคุณวารินคุณเทพไทยขอนแก่นครับเขต 3 ก็คือคุณชัชวาลอภิรักษ์มั่นคงลำปางเขต 2 ก็คือคุณสุวิภากุศลจูงนี่คือเขต 3อันนี้ขอนแก่นก่อนนะฮะเขต 3มาดูคะแนนฮะคุณผู้ชมกล้าทำ 27,524 ส่วนคุณชัชวาลจากพรรคประชาชนอยู่ที่ 26,913 ห่างกันไม่กี่ร้อยคะแนนฮะห่างกันไม่กี่ร้อยคะแนนครับประมาณ600คะแนนนี่แหละฮะเขาบอกอยากนับใหม่ตรงนี้เพราะมีผู้มาใช้สิทธิ์เนี่ย 83,000 กว่าบัตรดีอยู่ที่ 77,000 กว่านะส่วนบัตรเสีย 3,714 บัตรเสียตรงนี้แหละที่คุณเทพไทยกำลังจะบอกนะคุณวารินบอกว่าเฮ้ยถ้าบัตรเสีย 3,714 เนี่ยเอามากางหน่อยสิที่คุณบอกว่าบัตรเสียมันเสียจริงเปล่าวะถูกไหมฮะมันเสียแบบไหนตามมาตรฐานไหนสมมติเกิดไอ้บัตรเสีย 3,714 เนี่ยสมมติมี 1,000 ใบมันไม่ได้เสียนี่หว่าและไอ้ 1,000 ใบเนี่ยอาจจะสัก 500-600 ใบโหวตให้กับพรรคประชาชนล่ะนั่นหมายความว่าเขามีสิทธิ์คะแนนก็จะเปลี่ยนคะแนนก็อาจจะเปลี่ยนนะก็เป็นไปได้แล้วคือดุลยพินิจอะไรไงฮะจะมีคนกลางมาตัดสินตรงนี้ไหมนี่ไงก็ถามตรงนี้ไงคือ
ไอ้ตอนที่เขานับเนี่ยมันอาจจะไม่มีใครเป็นคนกลางไงแต่ว่าถ้าพอนับใหม่มันต้องมีกรรมการนะกรรมการเป็นคนกลางไอ้ตอนที่นับทั่วไปเนี่ยมันก็ว่ากันไปตามกรรมการใช่ไหมล่ะเพราะมันไม่ได้เป็นจุดเขาเรียกไม่ใช่เป้าหมายมันก็นับกันไป แต่อันนี้เนี่ยผมคิดว่าให้ความเป็นธรรมกันทั้งสองฝ่ายนะก็คือว่ามันต้องมีเหตุอะไรที่มันคิดว่าจำเป็นต้องนับ มันไม่ใช่ว่าห่างกันมากแล้วจะนับทุกเคสคุณอาจจะว่าคนมาร้องเรียนว่าเขามีคลิป ว่าไม่สุจริตแบบนี้ภาพบัตรบางใบเนี่ยที่เขาถ่ายมาเนี่ยเขาเห็นว่าอันนี้ควรจะเป็นบัตรดี แต่ว่าคุณอาจเป็นบัตรเสียอย่างเงี้ยอันนี้ไงที่กกตใหญ่ที่ท่านรองเลขาบอกไงคุณวารินคุณผู้ชมก็คือบอกว่ามันก็ต้องมีหลักฐานยื่นมาให้เรามั่นใจว่าเราควรจะต้องนับใหม่ แต่อันเนี้ยผมกำลังจะบอกว่าอันนี้คือพรรคประชาชนเรียกร้องว่าขอให้นับใหม่คือจังหวัดขอนแก่นเขต 3อันนี้คือพรรคประชาชนเรียกร้องนะไม่ได้บอกว่าจะนับใหม่ที่นี่นะแต่เขาเรียกร้องว่าจะขอให้นับใหม่เขตนี้ไปต่อครับไปต่ออันนี้คือเขตแรกนะฮะเขตที่2ครับลำปางเขตที่2ครับคุณสุวิภากุศลจูงเอาขึ้นมาฮะเต็มหน้าจอปึ้งกล้าทำอยู่ที่ 33,987 นะฮะก็คือคุณดาชัยนี่นะครับ 33,987 นะพี่บีส่วนประชาชนอยู่ที่ 31,810เราบัตรเสียตั้ง 7,000 แต่บัตรเสีย 7,000 กว่านี่ไงฮะบัตรเสีย 7,000 กว่าใช่ไหมครับเราก็ไม่รู้ไงว่าอย่างที่บอกก็ต้องประกอบไปอย่างที่คุณเทพไทยบอกก็ต้องประกอบไปด้วยหลักฐานบางอย่างที่ทำให้เชื่อได้ว่าอาจจะมีความไม่ชอบมาพากลแต่บัตรเสียเนี่ย 7,000 กว่าเลยนะคุณวารินอันเนี้ยผมว่ากกตนะควรจะกลับไปคิดเหมือนกันนะเรื่องการบัตรเสียเยอะมากนะเป็นล้านนะใช่มันเสียได้ยังไงเอางี้ว่าเมื่อก่อนในสมัยก่อนนะบัตรที่มันเสียเยอะเพราะเมื่อก่อนเนี่ยถ้าไม่พอใจไม่อยากลงคะแนนก็กามันเสียไม่รู้จะเลือกใครมันก็กาเสียแต่ว่าบัตรเลือกตั้งยุคหลังๆเนี่ยเขาจะมีถ้าคุณไม่เลือกใครเลือกนายประสงค์ใช่ไหมบางแห่งนายประสงค์ก็จะชนะไอ้พวกที่สมัครที่เบอร์อื่นๆนะครับเพราะนายประสงค์ไม่ลงคะแนนเนี่ยมันมีช่องให้กาอยู่แล้วไงเพราะฉะนั้นเนี่ยบัตรเสียขนาดนี้มันเพราะอะไรเอาอย่างนี้คุณผู้ชมก่อนที่ผมจะไปอีกเขตมีทั้งหมด10เขตที่พรรคประชาชนเรียกร้องให้นับใหม่นะครับอันนี้สอบผ่านไปแล้ว2เขตนะไปดูก่อนว่ากกตเขากำหนดเป็นไกด์ไลน์แล้วกันว่าไอ้บัตรดีบัตรเสียเนี่ยดูกันยังไงเอาขึ้นเต็มหน้าจอครับตึ้งนี่ซ้ายมือนะฮะคุณผู้ชมที่เป็นแถบสีเขียวเนี่ยนี่คือบัตรดีถ้ากาแบบนี้คือบัตรดีแต่ลักษณะบัตรเสียขวามือสีแดงเนี่ยถ้ากาแบบนี้คือบัตรเสียคราวนี้มาดูไอ้บัตรดีนิดนึงครับบัตรดีเนี่ยมันมีอันนึงที่ผมโทษนะไอ้บัตรดีข้างล่างสุดอะข้างล่างสุดมันมี2แถวใช่ไหมใช่ไหมล่างสุดซ้ายอ่ะมีจุดอยู่มีจุดอยู่อ่ะ1 จุดถ้ามี2 จุดเสียไหมนี่ไงที่คุณเทพไทยถามหรือแม้แต่อันขวาล่างขวาของบัตรดีอ่ะล่างสุดแล้วขวาคุณบารินเห็นไหมมันก็มี1 จุดเหมือนกันนะจุดเล็กๆอ่ะอันนึงจุดเข้มหน่อยอันนึงจุดเล็กเดี๋ยวมาดูตัวอย่างภาพนี้ฮะคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมดูหน่อยว่าอันนี้คือบัตรดีหรือบัตรเสียเอาตัวอย่างภาพขึ้นมาฮะพี่เทพไทยนี่บัตรดีบัตรเสียความเห็นผมก็คือบัตรดีผมก็ว่าดีพี่วารินดีเขาอาจจะแค่ย้ำเนี่ยว่าเห็นชอบหรือว่าปากกาก็ไม่ติดไงไม่ชัดไงเขาก็ย้ำหลายทีนี่บัตรดีนี่เสียเหรอฮะไม่รู้มันมีผู้หญิงคนนึงโพสต์เฟซบุ๊กว่ากกตระบุว่าบัตรเนี้ยเป็นบัตรเสียโอเคมีผู้หญิงท่านหนึ่งโพสต์ใน Facebook แล้วบอกว่ากกตคนที่นับใช่ไหมคนที่นับขึ้นมาแล้วแบบว่ากรรมการหน่วยว่างั้นอันนี้บัตรเสียกปนนะอันนี้บัตรเสียแล้วเป็นภาพนี้แต่คุณเทพไทยบอกว่าอันนี้ถ้าดูแล้วน่าจะเป็นบัตรดีคุณวารินก็มองว่าก็เจตนาคือบัตรดีให้ย้ำไงย้ำหลายทีเห็นไหมดูเล่นคือเจตนาเอาอย่างนี้ตีเจตนาว่าหลักของการลงคะแนนเนี่ยนะเขาตีเจตนาว่าคุณอย่างต่างประเทศนะเขาตีเจตนาว่าคุณต้องการจะสื่อว่าจะเลือกบัตรไหนเบอร์ไหนแค่นั้นเองก็แค่นั้นได้รู้ไงอย่างเช่นว่าคุณติ๊กอย่างเงี้ยว่าคุณติ๊กเบอร์นี้ขีดถูกเบอร์นี้แสดงคุณอยากเลือกเบอร์นี้คุณกาดอกจันเบอร์นี้ก็คือคุณอยากจะเลือกเบอร์นี้เขาดูที่เจตนาแต่บังเอิญว่าประเทศไทยมันประเทศไทย This is Thailand This is Thailand ประเทศไทยเนี่ยถ้าปล่อยว่าคุณจะกาอย่างไรก็ได้นะเพื่อให้มันแสดงเจตนาว่าเลือกเบอร์ไหนนะครับมันจะมีปัญหาอเมริกาเขาใช้วิธีฝนเอานะ
เพราะ อเมริกาใช่เลยนะ แบบฝนนะ ฝนดินสอ 2B ฝน นะ ดินสอ 2B อย่างนั้นอะ เหมือนกับสอบข้อสอบราม เหมือน กำแพ ข้อง สอบปรนัยอย่างนั้นอะ คุณไม่ได้เรียนรามคุณ ไม่ได้กากบาทนะของอเมริกาเนี่ย เขาจะมีรูปกลมๆแล้วก็ ดินสอ กด ฝน ได้เต็ม เหมือนข้อสอบป แรง ร เงา นั ไว้ ย เต็ม อะ แล้วเวลาตรวจเขาก็เข้าคอมพิวเตอร์ปั๊บมันก็อ่านตาม มัน นั้น ก็อ่านตามนั้น ตามนั้น แต่อันนี้ผู้หญิงท่านนี้บอกว่ามีหลายใบที่เป็นอย่างนี้นะครับ ที่เป็นอย่างนี้แล้วทางกกต นี่ไง ประจำหน่วยเนี่ย มัน บอก ปรับ ว่า ไปที่ดุลยพินิจไง มันก็กลายเป็นดุลยพินิจที่พี่เทพไทยบอก ก็มันนี่ประเทศไทย คือถ้าหากว่าคุณปล่อยแบบนั้นนะ ว่าถ้าหากว่าใครจะกาแบบไหนก็ได้เนี่ยนะมันจะมีปัญหาเรื่องหัวคะแนน สมมติว่าหัวคะแนน ยังไง ไปซื้อเสียง เออ แล้วผมบอกว่าไอ้คนที่รับตังค์ผมนะ เออ ให้กาดอกจันอย่างเดียวนะถ้ากาดอกจันอย่างเดียวคือคะแนนของผมได้นับได้ไงว่าข้าวเป้าหรือเปล่าผมซื้อ100 คน มันจะ100ไหมล่ะกกตก็กลัวนี่การนี้ผมกลัวเมื่อกี้ไอ้แบบ2 จุดอะไอ้จุดเดียวอะนะจุดเดียวเนี่ยที่บอกว่าบัตรดีอะจุดเดียวบัตรดีเนี่ย ถ้าสมมุติว่า มันไม่ควรดีได้นะ จะจุดไปทำไมครับ ถ้าหากว่าผมไปซื้อเสียงผมไว้ ถ้ามึงรับตังค์กูถ้ามึงมั่นใจว่าเลือกให้กูเห็นนะมึงต้องจุด2 จุด นี่ไง มันเข้าข่ายนี้ได้ไง เห็นไหม คุ ล่ะ ณจะจุดไปทำไมคุณทิน ไม่รู้ ก็นั่นไง นี่ มันเป็นการส่งสัญลักษณ์ไง มันเป็นซิกเนลไง กกตเนี่ย7 เสือเนี่ยนะไม่เคยเลือกตั้งไงไม่มีประสบการณ์ให้ผมเป็นเนี่ยผมรับรองได้เลย คุณเทพไทยแสดงว่าไอ้ซ้ายล่างนี่ก็คือเป็นการส่งสัญลักษณ์ได้ดิ ได้ ไอ้ซ้ายล่างเนี่ยไอ้ที่เป็นกากบาทแล้วมีจุดอะ หรือแม้แต่บัตรดีคอลัมน์ขวาบนสุดอะฮะ ขวาบนสุดที่เป็น กาชาติอะ กาชาติ เลขบวกอะ เลขบวก ใครไปกาอย่างนั้นนะฮะ คือไอ้พี่จุดนี้ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยมันส่งซิกได้เอาผมจุดที่มุมขวา แล้วคนนี้จุดมุมซ้ายคนนี้จุดมุมล่าง มันได้ไง ไม่แต่เราคุ้นกับการแบบว่ากาเป็นตัว X มาตลอดไงแต่ผมข้องใจไอ้ขวาบนนะ คือกกต ใครจะไปกาอย่างนั้นคุณจะสื่ออะไรอะถูกปะ กกตไม่มีประสบการณ์ในเรื่องการจัดการเลือกตั้งแม่เสียดายเขาไม่เอาผมเป็นกกตกกตนะผมจับไปได้หมดเลยพวกซื้อเสียงเนี่ย ครั้งหน้า ฮะ ครั้งหน้าเลยสมัครเลย ไม่เอา เป็นกกต ไม่เอา อาจจะไม่ต้องรอถึง 4 ปี อันเนี้ยอาจจะไม่ต้องรอถึง 4 ปีนะอันนี้มีนะ เดี๋ยวจะวิเคราะห์ประเด็นนี้อาจจะไม่ต้องรอถึง 4 ปีนะอาจจะไม่ครบเทอมนะไม่รู้เพราะอะไรยังไงโอเค ผมขออนุญาตไปต่อสั้นๆเมื่อกี้นี้2 เขตแล้วใช่ไหมขอไปอย่างเร็วๆอีกสักยังมีอีก8 เขตของพรรคประชาชนที่เขาร้องเข้ามานะครับว่าอยากให้นับใหม่นะครับไปดูต่อมาครับสุราษฎร์ธานีกันหน่อยสุราษฎร์ธานีนี่คือเขต1นะครับคุณรัฐพัฒน์นะพัฒนาสิริรักษ์นะครับอันนี้เขตนี้คือภูมิใจไทยเขาชนะไป 26,000 กว่านะครับประชาชนอยู่ที่ 21,000 กว่าอันนี้บัตรเสีย 1,000 กว่าแต่นี่คือเขาห่างกันประมาณสัก 4,000 ใช่ไหม อันนี้ห่างเยอะ อันนี้ห่างเยอะเลยไม่แน่ใจว่าเขามีหลักฐานอะไรยังไง มีหลักฐานอะไรที่จะไปโอเคไปต่อแล้วครับชลบุรีเขต 1คุณมรดเขต 1ก็คือเป็นเขตของคุณสุชาติชมกลิ่นนะครับสำหรับชลบุรีนะครับเขาอยากให้เลือกใหม่ เช่นเดียวกันไม่ใช่ประเด็นคืออะไรประเด็นคือว่าเขาไปเจอพวกที่อะไรนะหีบที่ไม่มีเคเบิลไทยอะไรพวกนี้อันนี้คือเขาเรียกร้องไปอันนี้แสดงว่าเขามีคนร้องไปแล้วแหละเดี๋ยวจะดูหลักฐานกันว่าจะมีการนับใหม่ตรงนี้หรือเปล่านะครับไปดูที่มหาสารคามกันหน่อยเขต 1ครับเขต 1คุณธีรวัตรนะมหาสารคามเขต 1คุณธีรวัตรนี่ 37,711 นะฮะกับ 21,311 นะห่างกันประมาณเยอะ 8,000 กว่านะครับบัตรเสียอยู่ที่ 1,900 นะครับอันนี้เดี๋ยวต้องไปดูว่าเหตุผลอะไรนะครับไปดูนครราชสีมาหน่อยเขต 13ครับคุณนาลันทาบุญชิตนะฮะคุณนาบุญชิตนี่อันนี้ใกล้ขึ้นมาหน่อย 26,000 เพื่อไทยนะครับอันนี้ของประชาชนที่ 22,000 บัตรเสียที่ 6,000 กว่าเนี่ยอันนี้บัตรเสียเยอะหน่อยอันนี้บัตรเสียเยอะนะครับไปต่อกันที่ชัยนาทคุณผู้ชมชัยนาทอยู่ที่เขต 1นะฮะคุณทรงพลครับชัยนาทเขต 1ทรงพลกับเพื่อไทยนี่ห่างกันเยอะนะห่างประมาณ 9,000 เลยนะฮะแต่ว่าบัตรเสียเขาอยู่ที่ 5,000 กว่านะครับอันนี้ก็ต้องไปดูเหตุผลนะฮะว่าทำไมเขาต้องการให้เลือกให้นับใหม่ในเขตนี้สมุทรปราการครับเขต 6ครับคุณวีรพัฒน์ฮะสมุทรปราการไปดูหน่อยคุณวีรพัฒน์อันนี้ห่างกันประมาณสัก 2,000 กว่าบัตรเสียก็ประมาณ 2,000 กว่าเช่นเดียวกันนะครับห่างจากภูมิใจไทยนะฮะมีบัตรดีบัตรเสียชลบุรีไหมเอาตัวนี้ให้จบก่อนไหมอันไหนอันนี้ชลบุรีเหรออันนี้เหรอไหนนะแป๊บหนึ่งเราไปเขตตากก่อนไหมหรือไงตอนนี้เอาอะไรขึ้นบอกพี่เลยชลบุรีโอเคชลบุรีมาเลยครับผมทำตามทีมงานอยู่แล้วฮะทีมงานน่ารักครับ เขาทำทุกอย่างเพื่อเสิร์ฟผมนี่ภูมิใจไทยก็คือคุณสุชาติชมกลิ่น 44,000 กว่านะฮะ
คุณวรสอยู่ที่ 4,559 ห่างกันประมาณสัก 4,000 คะแนน บัตรเสียอยู่ที่ 2,127 เขาต้องการให้เลือกใหม่เขาต้องการให้นับใหม่ เพราะมันมีปัญหาไม่ใช่ตรงนี้แล้วไม่ใช่มีปัญหาที่เขาสงสัยว่าไอ้หีบเก็บคะแนนนู่นนี่นั่นมันไม่ได้เก็บอย่างเป็นมาตรฐานอันนั้นเขาร้องไปแล้วเข้าใจว่าเดี๋ยวน่าจะมีการนับใหม่หรือเปล่าผมไม่รู้นะมันอยู่ที่บอร์ดกกตใช่ไหมคุณเทพไทยที่เขาจะฟันธงหรือไม่อย่างไรนะครับโอเคไปต่อกันที่ไหนเมื่อกี้นี้ตากใช่ไหมไปต่อกันที่ตากนะตากครับตากเขต 1คุณคริสนะนี่ภูมิใจไทย 34,000 ครับประชาชนอยู่ที่ 23,000 อันนี้ก็ห่างกันค่อนข้างเยอะเนาะเยอะนะ 9,000 นะประมาณโดยประมาณนะครับบัตรเสียที่ 3,000 กว่าแล้วก็ไปดูที่สระบุรีเขต 1ครับนี่คือเขตสุดท้ายนะครับสระบุรีเขต 1ครับสระบุรีเขต 1 29,000 เดี๋ยวก่อนนะ 29,968 ของภูมิใจไทยส่วนประชาชน 29,118 ฮะห่างกัน 850 คะแนนฮะบัตรเสีย 3,400 นี่อันเนี้ยน่าสงสัยอันเนี้ยไปดูบัตรเสียหน่อยไม่แน่นะคุณบารินหนูว่าไอ้บัตรเสียไม่แน่นะก็ดูเฉพาะบัตรเสียพอเอาบัตรเสียมาตรวจสอบ 3,000 ใบเนี่ยที่เขาเก็บไว้ในหีบที่เก็บบัตรเสียเนี่ยแล้วก็กรรมการก็ตั้งกรรมการขึ้นมาแล้วก็มาดูว่าบัตรเสียเนี่ยเสียจริงไหมก็มาแยกว่าถ้าไม่เสียเป็นของใครเอาอย่างนี้ประสบการณ์ของพี่เทพไทยที่ผ่านมาถ้ามีการนับใหม่เนี่ยส่วนมากที่มันออกมาผลคะแนนมันจะพลิกไหมหรือว่ายังคงเดิมส่วนมากจะคงเดิมหมายความว่าสมมติเป็นเขตนี้ภูมิใจไทยเท่านี้ประชาชนเท่านี้ถ้านับใหม่ก็คือยังเป็นภูมิใจไทยชนะอยู่ดีอย่างนี้ไหมส่วนใหญ่แต่ว่าคะแนนอาจจะขยับแต่ว่ามันยังแต่ว่าอาจจะไม่ขยับมากจนทะลุก็มีจนแบบแต่ว่าพลิกชนะก็มีมันเป็นได้ทุกอย่างมันอยู่ที่การใช้ดุลพินิจของกรรมการตอนที่อ่านแล้วมันทัน60 วันไหมครับที่ต้องรับรองผลอย่างเป็นทางการเนี่ยรับรองผลไม่เป็นไรก็เขารับรอง 95%ถ้าได้นับได้ครบ 95% ก็รับรองผลไปรับรองผลได้เลยคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรโหวตกันเข้ามาต่อเนื่องนะครับถามต่อครับคุณอยากนับคะแนนใหม่ในพื้นที่ที่พบความผิดปกติหรือไม่นี่คือโหวตของเราใน YouTube นะฮะคุณผู้ชมนะฮะโหวตกันเข้ามาหน่อยอยากให้นับใหม่ไม่อยากให้นับใหม่เฉยๆโหวตกันเข้ามานะครับแล้วแต่คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรตอนนี้โหวตกันเข้ามาประมาณ 17,000 กว่าโหวตแล้วนะฮะวันนี้ขออีกสัก 20,000 ได้ไหม 20,000 โหวตมีคนโดเนทมาเหรอครับคุณบิ๊กซันนะฮะขอบคุณมากครับกกต.เลือกตั้งครั้งหน้าใช้ตราปั๊มไปเลยงบเลือกตั้ง 7,800 ล้านยังเอาโต๊ะนักเรียนมาใช้ในคูหาอยู่เลยหน้าโต๊ะมันไม่เรียบใช่มันการลำบากขอบคุณครับคุณบิ๊กซันที่โดเนทเข้ามา200ขอบคุณมากครับซัพพอร์ตเราขอบคุณมากเลยนะฮะโดเนทเข้ามาส่วนคุณผู้ชมท่านอื่นอยากจะโดเนทเข้ามาในรายการเราก็ไม่ติดขัดนะฮะขอบคุณล่วงหน้าด้วยนะฮะครับนะขอให้ที่ท่านโดเนทเข้ามานะครับลืมเรื่องโต๊ะไปเลยใช่ครับมันไม่ได้เรียบอย่างนี้นะผลบุญกลับไปที่ท่านด้วยนะมันไม่ได้เรียบอย่างนี้ไม่โต๊ะขีดมันไม่ได้เรียบอย่างนี้และเดี๋ยวนะแล้วคือคุณจะเป็นปากกาเมจิกไปเลยไหมจะได้บอกว่าไม่ต้องมีปัญหาในการแบบว่าขีดหลายๆเส้นโต๊ะแบบนี้เหรอโชว์คุณผู้ชมได้ไหมไม่โต๊ะในคูหาเลยอ่ะน้องคุณพิมพ์เวลาคุณพิมพ์เวลาเข้าไปแต่โต๊ะคุณเป็นอย่างนี้เหรอใช่โต๊ะที่บ้านโมเป็นอย่างนี้ที่จังหวัดคุณนะนี่ราชบุรีเขต 3นี่น้องโบไปโหวตมานี่เขาเป็นโต๊ะอย่างนี้โต๊ะพลาสติกกลมๆเป็นโต๊ะพลาสติกป่ะพลาสติกอ่ะเรียบเลยโต๊ะงานเลี้ยงโต๊ะจีนงานเลี้ยงโต๊ะจีนงานเลี้ยงแต่ในคูหามันเป็นโต๊ะไม้แบบไม้โรงเรียนไม้โรงเรียนอ่ะคุณโบคูหาคุณเป็นโต๊ะนี้เป็นสี่เหลี่ยมเวลาคุณโหวตอ่ะเวลาคุณถ่ายไม่ได้มันผิดกฎหมายคุณไปถ่ายจากข้างนอกถ่ายได้ไหมเหรอก็ไม่เห็นน่าจะโต๊ะนักเรียนอ่ะส่วนใหญ่มันเป็นโต๊ะนักเรียนมันจะถ่ายก็ไม่เห็นโต๊ะคุณทีมเพราะว่ามันกั้นไว้หมดคือไม่ให้คนเห็นเวลาคุณกาไงคุณสุชาตามิสเวิลด์เนี่ยต้องมา2 รอบมิสเวิลด์2 รอบแล้วมิสเวิลด์คุณสุชาตาเป็นมารายการถกไม่เถียงด้วยแล้วเธอกลับมาทำหน้าที่พลเมืองคนไทยแล้วภาพที่ถ่ายมาเธอดูสง่างามมากเป็น represent Thailand แต่ข้างหลังเป็นเต็นท์ผ้าใบแล้วภาพนี้คือออกไปทั่วโลกเอาออกไปทั่วโลกให้ชาวโลกได้เห็นว่าการเลือกตั้งของประเทศไทยกับงบ 7,000 กว่าล้านเป็นอย่างนี้ไอ้รูปไหนเนี่ยนี่เขาเขียนว่าน้องโบสวยมากผมไม่เชื่อนี่ไงน้องโบนี่ทีวีที่บ้านเขาเสียหรือเปล่าโปรดิวเซอร์เหรอนี่นั่นแหละมันก็บอกน้องโบสวยมากคุณแม่นี่จริงเหรอ
ไปกันต่อคุณผู้ชมครับอีกประเด็นหนึ่งอันนี้สำคัญเลยนะฮะอันนี้ผมขออนุญาตนะครับทนายอาร์มสุวรรณรักษา ซึ่งท่านก็ลงสมัครเลือกตั้งเหมือนกันนะครับที่สงขลาคุณผู้ชมครับท่านโพสต์อย่างนี้คุณผู้ชมครับอ้าวแล้วอันนี้อ่านว่าอะไรลาว เอาแล้วลาว เอาแล้วลาว คุณไม่ผมพูดภาษาใต้อีกแล้ว ก็คุณเป็นคนใต้อะ คุณรู้ได้ยังไงว่าผมเป็นคนใต้ผมเป็นคนกรุงเทพ ของกรุงเทพสำเนียงอย่างนี้เหรอ เอาล่ะเอานี่ไม่ใช่เหรอ โอเคตกลงอ่านว่าอะไรนะเอาแล้วลาว เอาแล้วลาว เอาแล้วลาวผมจะยื่นเรื่องนี้ต่อกกตประเด็นคือเขต 3 สงขลามีพี่น้องมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งพรรคการเมืองบัตรสีชมพู 112,593 คิดเป็น 84.23%แต่ใช้สิทธิ์เลือกผู้สมัครเขตบัตรสีเขียวเมื่อกี้นี่สีชมพูนะสีเขียวอยู่ทั้งหมด 98,923 คิดเป็น 74%ต่างกันอยู่ 13,670 คะแนนหายไปไหน ก็ไปเลือกเรื่องหน้าไง เดี๋ยวก่อนเขาบอกว่าพี่น้องเขต 3 ใครรับบัตรสีชมพูแล้วเอาบัตรสีเขียวกลับบ้านไม่ใส่กล่องบ้าง13,000นี้หายไปไหน ผมจะยื่นกกตเรื่องนี้ต้องมีคำอธิบาย แพ้ไม่ว่าทำให้มันถูกต้องนี่คือทนายอาร์มสุวรรณรักษาน่าจะเป็นผู้สมัครประชาธิปัตย์เป็นไปได้ไหมว่าถ้าคุณทินถ้าเกิดอย่างที่ผมบอกไงว่าคุณวันที่คุณเลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ยก็คุณเลือกไปแล้วแล้ววันที่ 8เนี่ยคุณมาเลือกไม่ใช่อันนี้บัตรประชามติกับ ประชามติคือสีอะไร อันนี้สีเหลืองอันนี้เขตกับปาร์ตี้ลิสต์ อ๋อขออภัยคุณวารินจัดเขตกับปาร์ตี้ลิสต์นะ ด้วยกัน มาพร้อมกัน มันต้องควรจะเท่ากัน ใช่คุณที่วารินคุณพูดคือสีเหลืองที่มาวันนี้ใช่ประชามติครับใช่แล้วมันหายไปไหนหายไปไหนอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะเอางี้ขั้นตอนเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคุณเทพไทยผมเดินเข้าไปใช่ไหมพี่ๆช่างภาพน้องๆช่างภาพทุกคนเราเอาบัตรสีเขียวสีชมพูแล้วเราเอา2 ใบไปกาถูกกาเสร็จปุ๊บเราเดินมาแล้วเราก็หย่อนใส่กล่องที่เป็นสีเขียวแล้วก็ไปลงทะเบียนเอาสีเหลืองใหม่อีกรอบหนึ่งใช่หย่อนใส่สีชมพูเพราะฉะนั้นมันต้องเท่ากันมันต้องเท่ากันป่าวะเท่ากันแล้วใครจะไม่หยอดแล้วกรรมการอยู่ยังไงไม่ดูว่าเขาหยอดไม่หยอดนี่ไงแล้วที่ผมไปเนี่ยก็จะมีคนที่นั่งข้างหน้าดูไอ้โต๊ะเขียนอ่ะเขาจะบอกไปช่องนี้ครับเดินออกมาเสร็จปุ๊บจะมีอีกคนหนึ่งนั่งอยู่หน้ากล่อง2 คนนึกออก2 กล่องแล้วเขาจะบอกพี่ครับกล่องนี้ครับพี่ครับสีนี้ครับเรียบร้อยโอเคแล้วก็ดูไปตอนเราใส่ใช่ไหมดูทุกครั้งทุกคนเพราะผมยืนสังเกตอยู่ก็เป็นอย่างนั้นทุกครั้งนั่นหมายความว่าผมเดินมากูเอาสีเขียวกลับบ้านดีกว่าแล้วเอาสีชมพูหยอดไปแล้วเดินออกมาเขาก็ต้องบอกเดี๋ยวพี่สีเขียวพี่ยังไม่ได้หยอดเลยมันต้องเป็นอย่างนั้นแต่ประเด็นคือทำไมตรงนี้เขต 3 สงขลาพี่เทพไทยวิเคราะห์หน่อยมันหายไปไหนต้อง10,000 กว่าใบมันระเหยได้ไหมเอามันจะหายไปไหนอะคุณแต่ก็หยอดแล้วมันหายไม่เจอเนี่ยมันมายากลเท่านั้นแหละแต่พูดมันคือมายากล13,000อ่ะที่ทนายอาร์มโพสเนี่ยมันหายไป13,000อ่ะพี่มันลงตัวเลขผิดหรือเปล่าบัตรอาจจะอยู่ก็ได้ก็อันนี้ต้องไปสอบดังนั้นต้องไปสอบว่าบัตรอาจจะอยู่แต่ว่าคนลงตัวเลขผิดหรือเปล่ามันหายไปได้ยังไงอ่ะมันไม่ใช่หายถ้าผมวิเคราะห์คุณมาดินไม่รู้นะคิดหรือคุณผู้ชมคิดอย่างผมเปล่ามันไม่น่าจะหายถ้าเป็นอย่างที่คุณทนายอาร์มเอาตามที่คุณทนายอาร์มเขียนอย่างนี้นะสีชมพูมันงอกมันเกิดอะบัตรเกิดใหม่สีชมพูงอกเขียวไม่ได้หายความหมายคือเขียวกับสีชมพูปาร์ตี้ลิสต์ถูกไหมฮะเขียวคือปาร์ตี้ลิสต์ป่ะเขียวคือเขตชมพูคือปาร์ตี้ลิสต์ชมพูงอกชมพูถ้ามุมของผมผมวิเคราะห์นะคุณผู้ชมคิดดูคือชมพูมันงอกเขียวไม่ได้หายเพราะว่าทุกคนออกมาอย่างที่ผมบอกกติกาเหมือนกันไงหย่อนเสร็จปุ๊บแต่อยู่ดีๆตอนมานับชมพูมันงอกถ้าเป็นอย่างนี้นะคิดว่ายังไงก็งงไงว่ามันมาจากไหนยังไงกกตเราต้องให้คำตอบเราไม่รู้เราไม่ได้อยู่ในงานแล้วเราไม่อยู่หน้างานเราไม่ได้อยู่ในแหล่งข้อมูลแต่นี่ผิดปกติใช่ไหมถ้าเป็นอย่างนี้ผิดอย่างนี้ผิดปกติกกตก็ต้องหาคำตอบมันผิดปกติอยู่แล้วแบบเนี้ยหายไปตั้ง13,000เนี่ยมันจะไม่ผิดมันจะปกติได้ไงยิ่งกว่าบัตรเสียอีกปกติครับยิ่งกว่าบัตรเสียนะครับขอบคุณคุณไพศาลทองประภัยโดเนทเข้ามาขอบคุณมากครับแล้วก็ขอบคุณคุณทีรอเหรอฮะทีรอ7นะครับ
มันไม่ใช่แค่เรื่องบัตรเสียพี่บางที่ติ๊กช่องหนึ่ง10 เส้นงี้จากปกติช่องละ5บางที่กรอกคะแนนไม่ตรง แล้วมีบางที่ไลฟ์สดโดนตอนนับโดนเจ้าหน้าที่ขู่ไล่หมายถึงเวลานับคะแนนนะครับมันจะต้องเป็น5 ใช่ไหมคือ1 2 3 4แล้วก็5ใช่ป่ะไปที่แต่ละช่องเวลาเขานับแต่ที่เขาเราจะบอกว่าบางที่นี่ช่องหนึ่งเป็น10 ขีดอยู่ในช่องหนึ่งซึ่งปกติมันต้องเป็น5 ขอบคุณคุณทีรอนะครับที่โดเนทเข้ามาครับขอให้ทุกท่านที่โดเนทเข้ามาในรายการถกไม่เถียงผ่านช่องทาง YouTube นะครับ พบแต่ความสุขความเจริญขอให้ท่านนะครับถูกหวยร่ำรวยเงินทองร่ำรวยเพื่อนฝูงนะครับลูกหลานกตัญญูขอให้มีแต่ความดีนะเข้าสู่ตัวท่านความชั่วร้ายออกไปนะครับและขอให้แฟนรักแฟนหลงนะแล้วเจริญรุ่งเรืองไม่ต้องซูมก็ได้อย่างนี้เลยจะอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยเพื่อที่จะให้หลายท่านโดเนทเข้ามาจงมีความสุขเจริญสาธุขอบคุณมากครับที่โดเนทเข้ามานะครับขอบคุณมากครับคุณทีรอโดเนทเข้ามา100 บาทขอบคุณมากๆครับอุ้ยยังมีอีกเหรอคุณ Cats and Quilts นะฮะกล่องเลือกตั้งมีขายใน Shopee พร้อมสายรัดอย่างนี้เปลี่ยนคะแนนทั้งกล่องก็ได้สิมีนักข่าวไปถามกกต.ด้วยนะว่า Shopee มีขายกล่องเลือกตั้งที่เป็นพลาสติกอ่ะขอบคุณมีโลโก้กกต.ด้วยเหรอพระเจ้าใน Shopee นี่นะคุณ Cats and Quilts ขอบคุณมากครับที่บริจาคเข้ามาคุณไพศาลทองบริจาคเข้ามาเพิ่มเติมแล้วคอมเมนต์มาด้วยที่บัตรเสียที่ทีมงานโชว์นั้นเกิดจากจุดตัดเกิน1 จุดจากใจกปน.คนหนึ่งครับเขาเป็นกปน.เขาบอกว่าที่เราโชว์เมื่อกี้เนี่ยเอาขึ้นมาทีนึงเพื่อความเป็นธรรมนี่เป็นข้อมูลดีนะที่พี่เทพไทยบอกไม่น่าจะเสียที่พี่วันนึงบอกไม่น่าจะเสียแต่พี่เขาเป็นกปน.ที่เขาโดเนทเข้ามาแล้วเขาบอกว่าเอาขึ้นมาเพื่อความเป็นธรรมฮะเขาบอกว่าเนื่องจากว่ามันมีจุดตัดเกิน1 จุดนี่มันมีจุดตัดเกิน1 จุดไงพี่เทพไทยมันหลายเส้นไงมันตัดกันเกิน1 จุดเพราะเวลาตัดกันเขาตัดกันแค่จุดเดียวหมายถึงว่าจุดตัดเส้นมันหลายเส้นเขาต้องตัดหลายจุดดิเขาถึงไม่ให้ไงเขาถึงเป็นบัตรเสียไงเพราะมันตัดกันได้1 จุดบอกว่าหลายเส้นไม่เอาตอกขีดย้ำไม่เอาก็เป็นขีดย้ำมันก็ต้องหลายเส้นอยู่แล้วไงคุณเปลี่ยนปากกาเลยถ้าอย่างนั้นน่ะต้องเป็นเมจิกมันจะง่ายกว่าไหมมันอยู่ที่เจตนามันดูที่เจตนาไม่ใช่ดูที่จุดตัดมันไม่จบไงฮะถ้าเกิดแต่ท่านนี้เป็นกปน.ก็ขอบคุณมากครับเข้าใจเลยโอเคมันลำบากยังไงไทยแลนด์แดนสยามเนี่ยคุณแจ็คจิรายุทธนะครับโรเนตเข้ามาเพิ่มเติมโอเคไหนคุณแจ็คป่ะแกลเลอรี่เหรอแป๊บหนึ่งนะทีมงานเนี่ย คุณ NL Photo Gallery นะครับทำไมเขาไม่เอาเครื่องกดที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์เหมือนสมัยที่เอาไปสอนเด็กนักเรียนนะครับนั่นน่ะจะง่ายมากเลยอินเดียเป็นอิเล็กทรอนิกส์แล้วหรือเปล่าเป็นมาชีนใช่ครับเป็นเครื่องแล้วเหรอเป็นใช่ครับนับด้วยคือประมวลผลระบบคอมพิวเตอร์ถึงได้นับเร็วมากไงนี่แล้วการเลือกการเลือกก็คือการเลือกก็คือเป็นการเข้าไปกดทุกอย่างเป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์หมดแล้วครับไม่ได้เป็นกระดาษของประเทศไทยกกต.ก็เคยมีเครื่องนะแต่ว่าไม่ได้ใช้วันก่อนก็ยืมมาตอนที่ผมอยู่ พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยลงคะแนนกรรมการบริหารพรรคเนี่ยก็ไปยืมเครื่องจากกกต.มาอาจจะเป็นกดเบอร์กดอะไรเงี้ยแล้วมันก็ประมวลเลขมาคราวนี้ไอ้ประเทศไทยที่มันกลัวเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าพอเป็นเครื่องอย่างนี้เนี่ยมันตรวจสอบไม่ได้ไงเขากลัวโกงคือประเทศไทยเขากลัวโกงขนาดเสียงมันยังซื้อคุณมันไปซื้อถึงหน้าหน่วยนุ่นมันซื้ออย่างเดียวแล้วก็โอ้ลำบากกับประเทศไทยเราเอาเป็นว่าประเด็นเรื่องของบัตรที่มันไม่เท่ากันระหว่างบัตรสีชมพูกับบัตรเขียวที่ทนายอาร์มเขาโพสต์เนี่ยความเป็นไปได้มันอาจจะงอกขึ้นมาหรือความเป็นไปได้คือบัตรเขียวหายเราก็ไม่รู้เนาะอันนี้น่าตรวจสอบใช่ไหมถ้าเป็นอันนี้น่าตรวจสอบโอเคท่านทนายอาร์มก็ไปยื่นที่กกต.เดี๋ยวอันนี้ทนายอาร์มก็อยากได้คำตอบว่าทำไมมันเป็นเช่นนี้เขาก็ไม่ได้หวังชนะหรอกเพราะก็ห่างกันเยอะเราก็ไม่แน่ใจว่าทำไมมันอยู่ดีๆมันหายไปได้ขนาดนี้หลายเรื่องเหลือเกินเนาะเรื่องมันเยอะเพราะว่ามันก็ต้องเข้าใจนะว่ามันผิดพลาดกันบ้างแต่ว่าเขาผิดพลาดก็แก้ไขไม่เห็นเป็นไรก็ตรวจสอบสิคือจะบอกว่าเพราะว่าเมื่อกี้รองเลขาธิการบอกว่าโอ้โหตั้งเป็นแสนหน่วยมันก็ผิดบ้างอันนี้ยอมรับแต่ว่าผิดก็แก้ไขแล้วก็อธิบายจบ
คุณผู้ชมครับเราคุยเรื่องนี้ไปเมื่อวานนี้นะฮะคุณวาริน ครับ เทพไทยครับก็คือนักวิเคราะห์แต่ละท่านหลายท่านก็มองเรื่องนี้แตกต่างกันออกไปนะครับแต่ว่าก็มีเสียงส่วนหนึ่งที่มองไปว่าที่ภูมิใจไทยแลนสไลด์ต้องใช้คำว่าแลนสไลด์ในมุมของเขาถือว่าแลนสไลด์แต่ว่าไม่ได้แลนสไลด์แบบเกินครึ่งนะแต่ก็คือเขาได้มาเยอะอะ จริงๆก็พูดได้ว่าถล่มทลาย ถล่มทลาย ชนะแบบถ ก็ ล่ เป็น มทลาย ก็เป็นเพราะว่าส้มใช่หรือไม่ใช่ไหมฮะอันนี้คือหนึ่งในประเด็นที่เราพูดคุยกันนะครับแล้วเมื่อเช้านี้เองครับคุณเท้งณัฐพงศ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนนะครับก็มีซีนน้ำตาไหลในรายการของกรรมกรข่าวคุยนอกจอของพี่สรยุทธ์สุทัศนจินดานะครับเหตุผลอะไรไปฟังครับ ผมมีพิมพ์แชทไปหาเพื่อนๆ สส เขตเดิมทุกคนที่ผลการเลือกตั้งออกมาแล้วเขาอาจจะไม่ผ่าน ผมก็พิมพ์แชทไปบอกเขาว่าผมรู้สึกเสียใจแบบนึกถึงหน้าเขาอะแล้วผมจะไม่เจอเขาในสภาอีกรอบอะผมก็รู้สึกแบกรับว่าในฐานะหัวหน้าพรรคผมมีส่วนหรือเปล่าแต่เขาก็บอกกันมาทุกคนแหละเขาบอกว่ามันไม่ได้เกี่ยวเกิดกับตัวผมครับแต่อย่างที่บอกแหละว่าเขาถ้าใครรู้สึกแบบนั้นผมขอโทษนะฮะแต่ว่าณตอนนี้ผมว่ามันไม่ใช่ช่วงเวลาที่คนเป็นหัวหน้าพรรคจะมาประกาศลาออกหรือทำให้มันเกิดความรู้สึกสั่นคลอนกับคนในพรรคนะครับผมคิดว่าหน้าที่ผมตอนนี้คือทำให้พรรคเดินหน้าต่ออย่างมั่นคงมากที่สุดแล้วในอนาคตถ้ามันจะต้องมีใครที่พร้อมกับผมดีกว่าผมไม่ติดเลยผมไม่ติดเลยครับ คือลึกๆคือก็มีความรู้สึกผิดอยู่เหมือนกันในใจตัวเองไหมผมถามตรงๆครับเพราะว่ามีเพื่อนสสที่ร่วมทำงานกันมาสสเขตเนี่ยสอบตกครับก็ถึงขนาดส่งข้อความส่วนตัวไปหาถูกไหมครับครับ ขอบคุณคลิปจากรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอของพี่สรยุทธ์สุทัศนจินดานะครับ ขออนุญาตพี่ยุทธนะครับคลิปนี้มาปรากฏว่าก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับหลายคนก็บอกว่าจะร้องทำไมถึงร้องไห้โชว์ความอ่อนแอแบบนี้ในมุมของคุณวารินไม่แน่ใจว่าคิดเอาเป็นกลางๆนะฮะสำหรับเอางี้ต้องมองเขาว่าเขาเป็นผู้นำพรรคการเมืองถูกต้องไหมครับแล้วก็เป็นหัวหน้าพรรคฝ่ายค้านถูกไหมฮะแล้วการเลือกตั้งครั้งนี้ไม่ได้สมหวังอะไรยังไงแล้วก็มีการรู้สึกผิดแล้วก็ร้องไห้ออกมาคือคงเป็นความเหนื่อยสะสมด้วยมั้งครับแล้วก็ความคาดหวังที่มันเกิดขึ้นคือก็ต้องยอมรับว่าก่อนการเลือกตั้งเนี่ยและในยุคสมัยนี้นี่คือมันอยู่ในยุคโซเชียลมีเดียที่ถ้าเกิดคุณอยู่ในชุดข้อมูลหนึ่งคุณก็จะมีความคาดหวังแบบหนึ่งโพลที่ออกมาก่อนหน้านี้มันก็ไปทางนั้นหมดว่าเขาจะชนะใช่ไหมครับแต่ผลลัพธ์ที่ออกมามันเป็นในทางตรงกันข้ามเนี่ยก็อาจจะเกิดความรู้สึกตื้นตันขึ้นมาได้อะแล้วก็เสียใจที่ไม่สามารถพาลูกทีมเข้าไปในสภาได้คงเป็นลักษณะสะท้อนความผูกพันของคนในพรรคมากกว่าแต่ถามว่าควรจะร้องไหมบังเอิญว่ามันเป็นรายการของคุณสรยุทธ์ที่เขาก็อาจจะคุ้นเคยกันด้วยมั้งครับเพราะว่าสื่อนั้นก็ถูกมองว่าถ้าเกิดคุณทินได้ตามโซเชียลมีเดียและ AI อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมองคุณสรยุทธ์ว่าเป็นคนที่แบกพรรคส้มอยู่แล้วก็เหมือนกับคนในครอบครัวมาคุยกันก็อาจจะตื่นตันและเก็บอาการไม่อยู่มั้งครับมาออกกับคุณทินเขาอาจจะไม่ร้องก็ได้มั้งแต่ภาพนี้มันออกไปคือสาธารณชนก็ไม่มารับรู้หรอกถูกต้องไหมฮะอย่างต่างชาติเวลามองเฮ้ยแบบมันก็ดูไม่ค่อยไม่ผมไม่ติดนะครับถ้าจะร้องไห้เนี่ยแต่ว่าต้องดูว่าเราก็เห็นน้ำตาเยอะนะบางทีก็อาจจะประดิษฐ์แต่ว่าอย่างเคสของคุณเท้งเนี่ยผมว่าไม่เราเห็นน้ำตาแบบประดิษฐ์มาแล้วกับคนอื่นใช่แต่นี้ก็ดูน่าจะอย่างที่ผมวิเคราะห์ครับผมมองว่าเขาน่าจะรู้สึกสบายใจที่นั่งอยู่กับคุณสรยุทธ์แล้วก็เลยอาจจะตื้นตันมั้งแต่มันเป็นภาพที่ออกมาในฐานะที่เป็นผู้นำของพรรคการเมืองมันจะเป็น negative หรือ positive เขาคงคิดว่ามันแบบว่าเขาจะต้องรับผิดชอบด้วยการลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรคหรือเปล่าคือมันอะไรเขาคิดอะไรอยู่ในหัวเราก็ไม่ทราบไงฮะแล้วต่างชาติเขามีอย่างนี้บ้างไหมฮะสมมติอย่างประเทศอื่นๆผู้นำอื่นสมมติแพ้การเลือกตั้งหรืออะไรเงี้ยเขาจะออกมาแบบคือเซเลนสกี้ไงเซเลนสกี้ของยูเครนไงคือมันเป็นคือนักการเมืองอ่ะพี่เทพไทยน่าจะ
ให้ขยายความได้ดีนะครับ มันทุกอย่างมันเป็นการแสดง มันมองเป็นการแสดงได้อะครับ ในการเรียกความเห็นใจในการเรียกคะแนนสงสารมันจะมองเป็นอย่างนั้นก็ได้ พี่จะได้มองไงครับ คือมันเป็นอารมณ์ส่วนบุคคลนะสภาพจิตใจคนเนี่ยมันไม่เหมือนกัน ครับ บางคนเนี่ยสะเทือนใจง่ายบางคนปลื้มตื้นตันใจก็น้ำตาไหลร้องไห้นะบางคนนึกถึงอะไรสะเทือนใจก็ร้อง อันนี้ถ้าภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าบ่อน้ำตาตื้นบ่อน้ำตาเนี่ยมันไม่เท่ากันนะลึกตื้นไม่เท่ากันบ่อน้ำตาตื้นเนี่ยมันก็จะร้องไห้เราก็เห็นนี่ไม่ใช่เฉพาะคุณเท้งให้ความเป็นธรรมคุณเท้งคุณอนุทินปาดน้ำตาบ่อยเห็นไหมล่ะที่ต่อไปเยี่ยมทหารเนี่ยที่บาดเจ็บแกก็ยังปาดน้ำตาใช่ไหมแล้วเมื่อวานในเพื่อนผมอะโต้งอะสิริพงษ์อะพูดได้รับชัยชนะ แล้วก็ร้องตื่นตันใจว่าโอ้แบบว่าเหมือนกับว่า20 กว่าปีไม่ได้รับชัยชนะมาอะไรเงี้ยนะคือเรื่องปกติอะไรนะผมว่าเรื่องปกติ ผมคิดว่าคุณเท้งเนี่ยก็คงจะสะเทือนใจเหมือนกับดูก็คิดขึ้นมาว่าเพื่อนเขาเนี่ยนะที่เคยทำงานด้วยกันในสภาแล้วรอบนี้เนี่ยไม่ได้มาเจอแล้วล่ะอารมณ์วูบตัวนั้นเนี่ยมันก็สะเทือนใจบ่อน้ำตามันก็ไหลขึ้นมาอันนี้ก็เป็นเรื่องอารมณ์ส่วนบุคคลผมก็บางทีก็เคยก็เคยน้ำตาไหลเคยบางทีอย่าว่าแต่บางทีอินมากดูละครเนี่ยคนดูนี่คนดูท่านผู้ชมเราเนี่ยนะดูละครเศร้าๆเนี่ยน้ำตาไหลก็มีอินกับละครอินกับบรรยากาศอันนี้ก็เหมือนกันแหละมันก็คงจะอินกับบรรยากาศที่ว่าพักพ่ายแพ้แล้วเพื่อนก็ไม่ได้เข้ามาในสภาแล้วนึกถึงบรรยากาศเก่าๆที่เคยสู้กันมาอะไรเนี่ยก็สะเทือนใจและในมุมของสื่ออย่างเงี้ยคือพอมันมีซีนแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยถ้าเกิดเป็นที่เราเคยคุ้นเคยเนี่ยกล้องจะซูมเลยนะ จะให้เห็นต้องบิวอารมณ์ต้องเอาอิโมชันออกมาแล้วเอาไปต่อยอดได้ไงครับในหลายรูปแบบอ่ะคะแนนเห็นใจจากคนที่เป็นมันเอาไปต่อยอดได้เยอะนะครับน้ำตาเนี่ยคุณทินมันไม่ได้มองในแง่ลบอย่างเดียวว่าอ่อนแอไม่ใช่นะครับผมว่ามันเอาไปต่อยอดได้อีกมันก็อย่างที่บอกหมดแล้วมุมมองนะครับกับแล้วแต่มุมมองแล้วแต่มุมมองอ่ะไอ้คนเอาอย่างนี้กว่ามันนานาจิตตังนะก็คือว่าถ้าหากว่าคนที่ชอบก็โอเคว่าสงสารเห็นใจแล้วก็คล้อยตามมีอารมณ์ร่วมเนี่ยได้อารมณ์แน่นอนไอ้คนที่ไม่ชอบไอ้พวกที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามก็มาสมน้ำหน้าเห็นไหมสมน้ำหน้ามึงประดิษฐ์บีบน้ำตาอ่อนแอใจเสาะครับแล้วแต่นะคุณอยู่ที่ว่าใครชมคลิปนี้อ่ะถ้ากองเชียร์ก็จะร้องตามอ่ะโปรดิวเซอร์พยายามบอกผมบอกว่าพี่ก็ลองนึกสภาพเสียถ้าวันพรุ่งนี้อ่ะหนูไม่ได้มาทำงานพี่แล้วพี่ไม่ร้องไห้หรอดีใจเลยคุณจะยิ้มเนี่ยหัวเราะกากเลยคุณเต็มที่เลยเปิดแชมเปญไม่ได้ออกไม่ทันมันต้องถ้าคุณรายการหนึ่งสัปดาห์หนึ่งคุณไม่ได้ออกรายการกับผมเนี่ยคุณไม่ร้องไห้อ่ะคุณไม่เหงาอ่ะโอ้ยก็นานาจิตตังนะครับผู้ชมพอดีมันเป็นประเด็นที่มีหลายคนเขาก็อาจจะบอกว่ามันแสดงความอ่อนแอเกินไปหรือเปล่าบลาบลาแล้วแต่มุมมองนะครับซึ่งมีคนโดเนทเข้ามาอย่างต่อเนื่องขอบคุณมากๆเลยครับทีมงาน มีใครอีกครับคุณเคลลี่คุณคิวป่ะคิวซิสเหรอฮะคิลลี่ซิสฮะขออภัยนะถ้าอ่านผิดฮะงบ 7,000 ล้านไม่เหลือพอจะจ้างผู้ช่วยมานับทั้งประเทศใหม่เพิ่มสัก1 วันเลือกตั้งยังใช้แค่ไม่กี่ชั่วโมงเองโอเคนะครับขอบคุณนะที่โดเนทเข้ามานะครับขอบคุณมากมีภาพกล่องที่เขาซื้อในช้อปปี้ได้เหรอครับคุณจิระนะครับเขาร้องเพราะต้องลาออกเรื่องคดีม.112ไม่ใช่เพราะแพ้อันนี้ขอบคุณนะที่เตือนผมเพราะมันเป็นหนึ่งในคำถามที่ผมจะถามนะครับว่าไอ้44 สสของพรรคส้มครับที่ปปชนะจะส่งเรื่องไปทางด้านของศาลฎีกาใช่ไหมฮะอันนี้จะเป็นยังไงต่อทั้งของท่านมองยังไงนะครับเรามีภาพจากช้อปปี้ใช่ไหมครับ มาดูกันหน่อยนี่ครับหีบเลือกตั้งกระดาษหีบบัตรเลือกตั้งหีบกระดาษ219 บาท219 บาท ทางช้อปปี้219 บาทสามารถเลือกซื้อได้ถ้ามีโค้ดส่วนลดติดตามร้านนี่ยังมีแนวกั้นเขตเลือกตั้งอีกเจ๋งป่ะนี่ฮะเป็นแนวกั้นเขตเลือกตั้งยูโรพลาสติกกันเขตเลือกตั้งมี575 บาทเรียบร้อยสุดยอดครับคุณผู้ชมซื้อได้ด้วยเหรอมีโลโก้ด้วยเหรอสายรัดเฮ้ยมันขนาดนี้เลยเหรอสายรัดหีบบัตรเลือกตั้งอะฮะ10 บาทอะ
พี่วีดูสายรัดหีบบัตรเลือกตั้งอ่ะ เป็นไงล่ะ ตายมีขายกันได้หมดเลยเหรอฮะตาย นี่ครับคุณผู้ชมที่คุณผู้ชมเขาคอมเมนต์เข้ามาครับที่โดเนทให้เราใช่ไหมนี่ครับอยากจะให้ดูครับว่าที่เขาถ่ายมาได้จริงๆช่องหนึ่งต้องแค่5ขีดใช่ไหมครับ5คะแนนแต่ดูสิครับอันนี้เขาขีดกันอย่างเงี้ยฮะขีดทีซะจนไม่รู้นะครับว่า ว่ามันกี่ขีดกันแน่ตายแล้ว ใครตายคุณตายใครตายคุณเอาอย่างนี้เบิด ผม เล เลย ยสิครับผมไอจนตายแล้วเนี่ยมีคุณหนึ่งโดเนทเข้ามาเลี้ยงขนมทีมงานขอบคุณมากครับคุณหนึ่งครับขอให้คุณหนึ่งเจริญนะครับมีความสุขมากมายนะครับเอาล่ะคุณผู้ชมครับอุ้ย800 เยนขอบคุณมากๆแล้วครับคุณจีขอบคุณมากๆนะครับโดเนทเข้ามาอย่างต่อเนื่องขอบคุณมากๆนะครับอ่ะคุณผู้ชมครับนิดหนึ่งก่อนที่ผมจะไปประเด็นเรื่องของ44 สสนะครับคุณเทพไทยมองยังไงมุมของประเด็น44 สสนะขออนุญาตนะครับคุณวารินครับมอบให้นะครับอันนี้ครับ ครับผมขอบคุณ นี่นะครับขอขอบคุณเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มานะครับมี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณมากๆนะครับไมบาซินนะครับที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับต่อกันที่อ้วยอันโอสถนะครับอันนี้ของดีครับพี่บีครับนี่ครับ ขอบคุณ อ้วยอัน ครับ โอส ผ ถ ม ครับนี่คือยาดมสมุนไพรตามังกรทองนะครับแต่อ้วยอันโอสถยังมียาน้ำแก้ร้อนในเขากุยนะครับจากอ้วยอันโอสถบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้นะครับจากอ้วยอันโอสถขอบคุณมากๆครับผมยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยนะครับขอบคุณมากๆครับต่อกันที่เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กSeago Electric นะครับปั่นเร็วแรงระดับมือโปรนะครับพร้อมชนทุกเมนูปั่นฮะเครื่องปั่นอเนกประสงค์ Power Pro 2 ลิตรนะฮะปั่นได้ละเอียดทั่วถึงรอบทิศทางระบายความร้อนได้ดีนะครับแกร่งทนมอเตอร์ทองแดงแท้ 100% นะครับปลอดภัยมั่นใจด้วยระบบ Safety Lock Seago Electric เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะครับขอบคุณมากๆนะครับส่วน Seago Electric จะมอบให้ก็คือแก้วปั่นอเนกประสงค์นะครับสมูทตี้มิกซ์เป็นแบบพกพานะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับต่อกันที่ยาธาตุน้ำขาวนะครับยาธาตุน้ำขาว 49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่นะครับมาตรฐานสากลหาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปราคาเพียง 49 บาทเข้าถึงง่ายนะครับจาก HK Pharmaceutical นะครับยาธาตุน้ำขาว 49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่แก้ท้องอืดท้องเฟ้อรักษาลำไส้อักเสบฆ่าเชื้อโรคในลำไส้นะครับขอบคุณมากๆครับยาธาตุน้ำขาวที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับขอมอบให้ทั้ง2ท่านนะครับท่านละ 2 ขวดยาธาตุน้ำขาว 49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่ครับขอบคุณมากๆครับ ใครที่กำลังมองหาบ้านหรือคอนโดนะครับแนะนำแอปบ้านๆเลยนะครับติดเครื่องไว้เลยนะฮะอันนี้คือแอปบ้านๆ by Jam แอปค้นหาอสังหาจากเครือ J-Mart Group ครับมีทรัพย์ให้เลือกกว่า 5,000 รายการบ้านคอนโดทำเลดีลดสูงสุดถึง 15% ใช้ง่ายด้วยนะครับค้นหาตามงบและทำเลได้ทันทีนะฮะและนัดดูทรัพย์ผ่านแอปได้ฟรีครับใครที่กำลังมองหาบ้านดีทำเลโดนราคาถูกโหลดแอปบ้านๆโหลดแอปบ้านๆติดเครื่องไว้ได้เลยนะครับดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ถกไม่เถียงรวมถึง Facebook และ YouTube Tero Digital ครับผมแอปบ้านๆนะฮะอันนี้คือของดีจาก J-Mart Group นะครับมีกว่า 5,000 ซับนะฮะรายการนะครับต่อกันที่เติมความเข้มเต็มรสกาแฟนะครับด้วยกาแฟบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบลนด์ครับกาแฟดำคั่วสูตรเข้มนะฮะอันนี้คือกาแฟดำคั่วสุดเข้มสูตรเข้มข้นที่หอมอร่อยเข้มสะใจชงดำก็อร่อยเติมนมก็อร่อยลงตัวทดลองบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบลนด์นะฮะหอมเข้มขมไม่เปรี้ยวในราคาคุ้มค่าเพียง129 บาทนะครับได้มากถึง165 กรัม
สุดคุ้มขนาดนี้ลองได้แล้ววันนี้นะครับที่ 7-Eleven ทั่วประเทศ Buddy Dean อร่อยเข้มไม่เปรี้ยวเต็มรสกาแฟนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอเคไหมโอเคทำไมพี่เงียบจังเลย โอเค ฮะ ก็คุณโกงขายของไงผมจะเป็นโวยวายเลย ไม่ต้องโวยวายพี่ มา แต่พี่กรุณารับของดีได้กาแฟไปแล้ว อันนี้ทานคู่กับกาแฟ กาแฟด้วย Farmhouse Choco Pink ครับ อันนี้คือโดนัทเค้กช็อกโกแลตเนื้อนุ่มละมุนนะฮะ หอมกลิ่นช็อกโกแลตนะฮะ สอดไส้คัสตาร์ดสตรอเบอรี่นะครับ ไส้แน่นเต็มวงครับ รสชาติหวานกำลังดี พร้อมกลิ่นหอมของสตรอเบอรี่อบใหม่ไม่ทอดเหมาะสำหรับเป็นของว่างที่ช่วยเติมพลังครับ Farmhouse Choco Pink ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ Farmhouse นะฮะ คุณผู้ชมที่ยังไม่โหวตรบกวนโหวตเข้ามาหน่อยนะครับ คุณอยากให้นับคะแนนใหม่ในพื้นที่ที่พบความผิดปกติหรือไม่นะครับ อยากไม่อยากไม่แน่ใจเฉยๆโหวตเข้ามานะครับคุณผู้ชม แต่ที่แน่ๆนวัตกรรมใหม่นะครับ นี่คือ BrainTech Tri Screen ครับ จอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง4หน้าจอในเวลาเดียวกัน ด้วยความคมชัดระดับ Full HD และการเชื่อมต่อที่ง่ายสุดๆครับเพียงเสียบสาย USB Type C ก็พร้อมใช้งานได้ทันทีนะครับน้ำหนักเบาพกพาสะดวกด้วยกดเข้าไปที่หน้า Facebook Tero Digital Tero Digital อย่าพลาดนะครับตอนสั่งซื้อนะฮะให้พิมพ์คำว่า Let's Play AI ใส่โค้ด Let's Play AI นะครับรับส่วนลดทันที 2,000 บาทได้เลยนะครับ BrainTech Tri Screen ขอบคุณมากๆครับ พี่เทพไทย ครับผมรู้ว่าพี่ไม่ค่อยซักผ้าหมายถึงว่าพี่ยังไม่ซักผ้าเอง โอเค แต่พี่เอาให้คนที่บ้าน ได้ ซักผ้า ซักโอเค ผมไม่รู้พี่จะไปแบ่งบ้านไหนนะแต่ว่าพี่นั่นแหละบ้านพี่ บ้านเดียว บ้านเดียวพี่วารินขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ บริษัทสะดวกสะอาดปลอดภัยจำกัด คือผู้ผลิตผงซักฟอกแบรนด์ไทยแท้ ที่อยู่เบื้องหลังสินค้าคุณภาพในร้านค้าชั้นนำมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์คุ้มค่าแบรนด์ Clean Action ของ 7-Eleven และ Lotus แบรนด์แชมป์ของ CJ Express แบรนด์ Clean D ของ Big C นะครับและก้อนดับกลิ่นโถปัสสาวะชาย Apps Design สวยห้องน้ำหอมครับ สนใจสั่งซื้อหรืออยากผลิตผงซักฟอกในแบรนด์ของตัวเองติดต่อได้ทุกช่องทางที่ชื่อว่า Thai Detergent Thai Detergent ขออภัยที่โฆษณานานเกิน เพราะว่ามีสปอนเซอร์เขาอยากให้เราอยู่นานๆครับ ขอบคุณมากๆครับคอมเมนต์ของคุณจะให้อ่านคอมเมนต์สีเขียวเนี่ยครับคอมเมนต์สีเขียวนี้ท่านเป็นสมาชิกของเราแล้วมา 2 เดือนเป็น Tero Premium เขาจ่ายรายเดือน 2 เดือนเพื่อที่จะอยู่ใน Tero Premium ของเรา นี่คือสนับสนุนคอนเทนต์เราขอบคุณมากนะครับ คุณ H Cop 71 ขอให้คุณ H Cop 71 นะครับ มีแฟนสวยนะครับแล้วได้แฟนดีนะครับ แล้วก็ได้แต่งงานเร็วๆนี้ ถ้ายังโสดอยู่นะครับ เราขอให้เจริญในหน้าที่การงานนะครับ สาธุ ท่านคอมเมนต์บอกว่ากล่องบัตรของกัมพูชายังดูดีกว่าของไทยเลยครับ โอ้ มีของกัมพูชาไหมมาดู โอ้โห พี่เทพไทยครับ ในฐานะที่พี่ กล่องเล็กเลย เคยสื่อสารกับคุณฮุนเซน กล่องเล็กเลยของกัมพูชา ของกัมพูชาเป็นกล่องเหล็กครับ กล่องสแตนเลสเลยอ่ะว้าว อันนี้คือกล่องของเขานะ หรือก็ทำให้เฉพาะอุนเซนเลือกคนเดียว ไม่น่าจะใช่นะ ไม่น่าใช่นะ น่าจะเป็นทั่วไปของเขานะ ไป ของเราเมื่อก่อนก็มีบัตรมีหีบไอ้กล่องไม้นะกล่องไม้สีเขียว แต่ก่อนนะฮะ ใช่ตอนหลังก็มาเปลี่ยนเป็นกล่องกระดาษนะ โอเค อย่างนี้ฮะคุณผู้ชม ผมขอไปอีกอันหนึ่งอีกประเด็นหนึ่งคุณผู้ชมครับ2 คำถามแรกคือรัฐบาลจะอยู่ไม่นานใช่หรือไม่ เพราะเขาวิเคราะห์กันว่าหลายซุ้มเกินไป หลายซุ้มก็อาจจะหลายความต้องการ มีการคาดการณ์จากหลายกลุ่มว่ารัฐบาลคุณอนุทินอาจจะอยู่ไม่นาน หรืออยู่ไม่ครบ 4 ปีนั่นเองนะครับ เพราะในพรรคของคุณอนุทินมีบ้านใหญ่หลายกลุ่มหลายก้อนเกินไปนะครับ ที่ทำเนียบรัฐบาลเองผู้สื่อข่าวก็ไปถามประเด็นนี้ ท่านตอบว่าอย่างไรฟังครับ หลายๆคนก็มองว่าการที่มีบ้านใหญ่หรือว่าเป็นพรรคใหญ่ขึ้นหรือรวมเสียงได้มากขึ้นเนี่ยปัญหาในเรื่องของการแข่ง ตอนมีบ้านใหญ่ก็บอกอยากให้มีบ้านเล็กตอนนี้มีทั้งบ้านใหญ่มีทั้งนักวิชาการคำว่าบ้านใหญ่มันเป็นคำไม่ดีหรือยังไงคำว่าบ้านใหญ่คือมันเป็นที่ไว้เนื้อเชื่อใจเป็นที่
พึ่งพิงเป็นที่มั่นใจของพี่น้องประชาชนแล้วทำไมล่ะครับ มันมีพรรคไหนไม่มีบ้านใหญ่อะมันก็มีบ้านใหญ่กันทั้งนั้นนะครับ วันพรุ่งนี้ของผมเนี่ยมันจะต้องมาจากบทเรียนจากเมื่อวานตลอดเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงหรอกผมจะต้องเรียกว่าขับรถด้วยความระมัดระวัง แต่และประชาชนคาดหวังสูงเพราะว่ารัฐบาลนี้ก็เลยคาดหวังสูงกับรัฐบาลภูมิใจไทยที่เป็นแกนนำว่าจะให้อยู่ให้ครบ4 ปีได้ยังไงจะมั่นใจไหมผมก็ต้องมั่นใจเลยครับว่ารัฐบาลชุดใหม่ที่มีภูมิใจไทยเป็นแกนนำต้องอยู่ให้ครบ4 ปีแต่ต้องอยู่ให้ครบ4 ปีด้วยการมีผลงานด้วยการทำงานที่ซื่อสัตย์สุจริตรวดเร็ว คุณผู้ชมครับมีข้อมูลจาก Rocket Media Lab เคยทำอินโฟกราฟิกเอาไว้นะครับคุณบารินคุณเทพไทยคุณผู้ชมครับเขาสรุปง่ายๆคร่าวๆแบบนี้บอกว่าการเลือกตั้งปี 2569 ของประเทศไทยพรรคภูมิใจไทยมีบ้านใหญ่ในสังกัดรวมทั้งหมด86ตระกูลครับเช่นตระกูลไหนบ้างล่ะศิลปะอาชาตระกูลปิตุเตชะตระกูลคุณปลื้มนะครับเป็นต้นและอีกมากมาย86ตระกูลแล้วแน่นอนแต่ละตระกูลก็อยากจะได้งบการบริหารจัดการในพื้นที่ของตัวเองถูกไหมฮะเขาอยู่ตรงนี้พื้นที่นี้เขาก็ต้องการแล้วมันจะไม่เกิดปัญหาหรอครับที่บอกว่าบ้านใหญ่แล้วสุดท้ายคืออาจจะทำให้รัฐบาลสั่นคลอนคุณมองยังไงประเด็นนี้ครับก็อยู่ที่การบริหารการจัดการการประสานประโยชน์การเมืองก็รู้อยู่แล้วนะคือการประสานประโยชน์กันใช่ไหมกันนี้นักข่าวถามว่าคุณอนุทินจะอยู่ครบ4 ปีไหมครับก็ความคาดหวังของแกก็อยากอยู่4 ปีเพราะเทอมมัน4 ปีแต่ว่าจะอยู่4 ปีไหมเนี่ยมันก็อยู่ที่ผลงานของคุณอนุทินหรือว่าสถานการณ์การเมืองแต่ละครั้งแต่ละฝ่ายทั้งที่ผ่านมาคุณอนุทินอยากจะอยู่ครบ4 เดือนจะยุบสภาวันที่31 มกราคม 69แล้วสุดท้ายก็อยู่2 เดือนยุบสภาวันที่12 ตุลาเห็นไหมล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเอาแน่นอนไม่ได้คราวนี้ของคุณอนุทินเนี่ยปัญหาของเขาเนี่ยผมก็คิดว่าที่มันเสี่ยงเนี่ยเพราะเขาเป็นรัฐบาลผสมในพรรคเขาเนี่ยมีปัญหาแน่แหละว่าในการที่จะจัดโควต้ารัฐมนตรีอันนี้แหละที่เป็นปัญหาหนึ่งที่เขาไม่อยากจะเอาพรรคร่วมเข้ามาเยอะเพราะว่าถ้าหากว่าเสียงมันเยอะเนี่ยมันมีเสถียรภาพมั่นคงจริงแต่เวลาแบ่งโควต้ารัฐมนตรีเนี่ยตัวหารเนี่ยมันเพิ่มปกติเนี่ยสส7 คนต่อรัฐมนตรี1 เก้าอี้ครับแต่ว่าถ้าหากว่ามัน300 คนเอา300เอาตัว35รัฐมนตรีเนี่ยนะเก้าอี้เนี่ยไปหาร300 กว่าเนี่ยมันตก10 กว่าคนซึ่งพอ10 กว่าคนเนี่ยมันก็จะทำให้เก้าอี้น้อยที่จะไปแจกจะมาล่ะแล้วยิ่งแกมีคนนอกก็มาด้วยอีกคนนอกก็3-4 คนอีกไอ้เทคโนแครกแกใช่ไหมคุณสุปจีคุณเอกนิติคุณเสียอาศักดิ์แล้วคุณอัตพลแกเอามาอีกด้วยหรือเปล่าเห็นไม่เห็นใช้ก็หาเสียงเลย4 กุมารทองของแกเนี่ยใช่ไหมถ้าแกเอามาอีกก็มาแบ่งโควต้าอีกเว้นแต่แกเอาอันนี้โควต้ากลางหักจาก35ออกไป4 คนเหลือ31แล้วยิ่งเอา31ไปหารอีกโอ้หนักก็ไปอีกเพิ่มขึ้นอีกอันนี้ก็อยู่ที่แกแล้วที่สำคัญที่คุณวาดินพูดเมื่อกี้ก็คือว่าเขาเป็นรัฐบาลที่มาจากชนบทนะเพราะพรรคร่วมรัฐบาล30 พรรคเนี่ยไม่มีพรรคใดมีคะแนนเสียงในกรุงเทพเลยนะทั้งพรรคกล้าทำนะทั้งพรรคเพื่อไทยก็แล้วแต่ละก็ไม่มีฐานเสียงในกรุงเทพเลยฝ่ายค้านนี่มีฐานเสียงในกรุงเทพเต็มพรรคส้มนี่ชัดเจน33 คนของเขาหมดประชาธิปัตย์เป็นพรรคร่วมฐานประชาธิปัตย์เก่าเขาในกรุงเทพก็เยอะแยะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพรรคฝ่ายค้านเป็นประชาธิปัตย์กับพรรคประชาชนพรรคประชาชนเขาก็เด็กรุ่นใหม่นะคุยเกี่ยหาประเด็นเก่งพรรคประชาธิปัตย์เป็นที่รับรู้กันอยู่แล้วว่ามือเซียนในการเก๋าในการเป็นฝ่ายค้านจนเขาพูดกันว่ารัฐบาลไหนก็ตามถ้าปล่อยให้ประชาธิปัตย์เป็นฝ่ายค้านรัฐบาลนั้นอายุไม่ยาวเหนื่อยแล้วเที่ยวนี้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าหัวหน้าพรรคแบบที่ผ่านมานะที่มาเป็นหัวหน้าทีมในสภานะคุณอภิสิทธิ์มาเองนะครับมืออย่างคุณอภิสิทธิ์ในเวลาพูดอภิปรายเนี่ยคุณก็รู้อยู่เพราะฉะนั้นลำบากถ้าไม่แน่จริงนะหลายคนก็บอกไม่ครบเทอมหรอก
อันนี้ผมไม่สบประมาทแต่ว่าถ้าดูรูปการแบบนี้แล้วเนี่ยผมว่าอยู่ครบ 2 ปีก็ถือว่าบุญแล้วนะ คุณวารินมีอะไรเพิ่มเติมตรงนี้ไหม ก็ผมก็มองที่ว่าคุณอภิสิทธิ์แกพูดไว้ว่าจะไม่รวมกับกล้าทำถ้ามีกล้าทำคือจะไม่ร่วมรัฐบาลเนี่ยก็แสดงว่าการทำงานในฐานะฝ่ายค้านเนี่ยน่าจะเป็นตัวแปรที่ทำให้อายุของรัฐบาลเนี่ยจะสั้นหรือจะยาวเนี่ยอยู่ที่ตรงนี้แหละครับ อ๋อคุณมองว่าฝ่ายค้านจะมีผล ผม กับ ตื่นเต้นกับการที่จะได้เห็นประชาธิปัตย์เป็นฝ่ายค้านมากๆเพราะว่าที่ผ่านมารัฐบาลที่แล้วเนี่ยเหมือนฝ่ายค้านเราไม่มีอ่ะ อ๋อเหรอฮะ เหมือนมีแต่ว่าไม่ได้ทำหน้า ไม่ ที่ ทำสมบทบาทฝ่ายค้านนะ ก็คือส้มกับแดงไงครับเขาก็ไม่ได้ตรวจสอบกันอะไรกันมากมายหลายๆเรื่องที่เขาควรจะพูดก็ไม่ได้พูด จนคุณอนุทินต้องออกมาอยู่ฝ่ายค้านแล้วก็นำมาสู่การยุบสภาผมเลยรู้สึกว่าเราจะกลับมามีฝ่ายค้านที่สมศักดิ์ศรีและทำหน้าที่ฝ่ายค้านได้อย่างสมบูรณ์แบบ และยิ่งคุณอภิสิทธิ์ก็อย่างที่คุณเทพไทยบอก มองในมุมนี้เลยแสดงว่าคุณวารินกำลังจะคาดการณ์ว่าคุณอภิสิทธิ์เป็นฝ่ายค้านแน่นอน ก็ถ้าเกิดเขาไม่รวมกับกล้าทำแล้วถ้าเกิดเราวิเคราะห์กันมาตลอดว่ากล้าทำกับภูมิใจไทยก็คือพรรคพี่น้องกันอย่างเงี้ย เอาอย่างนี้นะครับผมช่วยตอบ โอเค แน่นอนตรงที่ว่ามันติดล็อกไงเพราะคุณอภิสิทธิ์แกประกาศ ไปแล้ว ว่าถ้ามีกล้าทำเนี่ยแกไม่ร่วม ไม่เอา นั่นไง แล้วคุณอภิสิทธิ์ก็ไม่ใช่เหมือนนักการเมืองคนอื่นเขารักษาสัจจะ คำไหนคำนั้น แล้วก็มีผลงานให้เห็นแล้วว่าเขารักษาสัจจะจริง ใช่ แล้วคุณอนุทินก็ทิ้งพรรคกล้าทำไม่ได้ เมื่อทิ้งพรรคกล้าทำไม่ได้ก็เดดล็อกไงคุณอนุทินก็ไปไม่ได้ แล้วจะเป็นอย่างที่คุณตู่จตุพรนั่งในรายการเมื่อวานนี้เป็นไปได้หรือเปล่าที่ก็คือไม่ใช่กล้าทำแต่เป็นภูมิใจไทยบวกกับประชาธิปัตย์มีกล้าทำโทษทีมีกล้าทำแต่ว่าประชาธิปัตย์เนี่ยคุณอภิสิทธิ์ลาออกเพื่อที่จะไปเป็นประธานสภา มันไม่ได้ไงเพราะคุณอภิสิทธิ์ว่าไม่ร่วมกับรัฐบาลพรรคที่มีพรรคกล้าทำอยู่ แต่ให้ จะเรียกบาลีบอกว่า เพื่อไปเป็นประธานสภานะไม่ได้มาร่วมรัฐบาล ได้ไหม คุณอภิสิทธิ์ไม่ทำแบบนั้นอยู่แล้วถ้าคุณจำได้นะ ผมทบทวนหน่อย กรณีที่คุณอภิสิทธิ์ประกาศว่าจะไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์ในการต่ออำนาจสืบทอดอำนาจคนคิดแบบเนี้ยว่าถ้าอย่างนั้นนะทำแบบเรียกบาลีแบบศรีถนนชัยก็คือคุณอภิสิทธิ์เนี่ยไปเป็นประธานสภา เวลาเขาขานชื่อเนี่ยประธานสภางดออกเสียงอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่ต้องเอ่ยชื่อพลเอกประยุทธ์เพราะจะอธิบายได้ผมยังไม่เอ่ยชื่อพลเอกประยุทธ์ไงซึ่งคุณอภิสิทธิ์บอกว่าผมเป็นนักการเมืองที่มีสัจจะและผมยึดหลักบาป7ประการของมหาตมะคานธีที่สอนหลานบาปข้อที่7คือเล่นการเมืองโดยปราศจากหลักการเนี่ยเป็นบาปข้อที่7ซึ่งคุณอภิสิทธิ์บอกว่าเขาไม่ทำและสุดท้ายเขาก็รับผิดชอบโดยการลาออกจากสสไปเลยเนี่ยไอ้แบบนี้เนี่ยจะให้คุณอภิสิทธิ์มาเนี่ยผมเชื่อนี่ผมนะผมไม่ได้อยู่กับคุณอภิสิทธิ์แล้วไม่อยู่ไปแต่ผมเชื่อเลยคนอย่างคุณอภิสิทธิ์เนี่ยนะไม่มีทาง เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณวารินก็สอดคล้องกับทางนี้ว่าถ้าเป็นอย่างนั้นประชาธิปัตย์น่าจะเป็นฝ่ายค้านและคุณวารินกำลังรออยากจะให้ฝ่ายค้าน แล้วจะเป็นตัวแปรที่กำหนดอายุของรัฐบาลว่าจะ4 ปีหรือจะกี่ปี สั้นๆได้ใจความ ใช่ เป็นไปได้เนาะเพราะว่ารัฐบาลจะอยู่นานหรือไม่นานมันอยู่ที่ฝ่ายค้านว่า ก็แน่นอนที่สุดแหละ แน่นอน ถ้าฝ่ายค้านเก่งเนี่ยนะ มันก็สั่นคลอนเสถียรภาพรัฐบาลแต่ว่าฝ่ายค้านไม่ได้ล้มรัฐบาลด้วยมือฝ่ายค้านที่ผ่านมานะ ฝ่ายค้านจะล้มโดยเสียงของประชาชนที่อยู่นอกสภาแต่ถ้าฝ่ายค้านเขี่ยลูกชงลูกเปิดแผลนะสั่นคลอนรัฐบาลได้แล้วเจอกระแสประชาชนข้างนอกเนี่ยช่วยกันรัฐบาลก็อยู่ไม่ได้ และโซเชียลมีเดียอีก พูดถึงโซเชียลมีเดียยังไงนะฮะคุณวารินขยายเพิ่มเติม ไม่คือมันจะถูกขยายความจากการปลุกของทางฝ่ายค้านไงฮะประเด็นต่างๆ ที่จะเล่นงานรัฐบาลเนี่ยครับมันจะไม่จบ แล้วในยุคนี้โซเชียลมีเดียนี่คือเป็นเครื่องมืออันดีงาม เราก็เห็นอยู่แล้วไม่ว่าจะที่อเมริกานะครับคนก็วิเคราะห์กันว่าโอ้ทรัมป์แพ้ฮิลลารีแน่นอนอะไรเงี้ยแต่ว่าคือคนประเมินกำลังหรือพลังของโซเชียลมีเดียต่ำไงฮะแม้แต่ของบ้านเราก็เหมือนกันที่คนไม่เข้าใจว่าทำไมกรุงเทพมหานคร33 เขตถึงกลายเป็นพรรคส้มหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือมันก็สะท้อนถึงพฤติกรรมในการเข้าถึงโซเชียลมีเดียแล้วก็กรอบความคิดความเชื่อที่คุณได้จากการกำหนดโดยอัลกอริทึมตอนนี้หลายประเทศในยุโรปหรือเริ่มจากออสเตรเลียเริ่มไม่ให้เยาวชนเนี่ยเข้าถึงโซเชียลมีเดียก่อนอายุแล้วนะครับเพราะว่าคืออัลกอริทึมเนี่ยมันเปลี่ยนวิธีการคิดแล้วก็ความเชื่อหรืออุดมการณ์ได้นะ
ณตอนนี้ สเปนออสเตรเลียเนี่ยคือไม่ให้เยาวชนเนี่ยเข้าถึงโซเชียลมีเดียแล้วนะครับ แล้วก็โดนโจมตีโดยอีลอน มัสก์หรือว่าตัวพาเวลของ Telegram จากรัสเซียนะครับก็ออกมาโจมตีก็แน่นอนเป็นนายทุนก็ต้องออกมาวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลที่คิดแบบนี้ แต่ว่ามันกำลังทำลายในวิธีการคิด แสดงว่าอัลกอริทึมมีผลกับ มีผลแน่นอนครับ อย่างประเทศไทยเองก็ตาม คำที่เราได้ยินตลอดไง echo chamber ไงฮะคุณอยู่ในห้องของคุณนะแล้วคุณไม่ได้เห็นอีกฝั่งหนึ่งว่าเขาคิดยังไงเลยอ่ะ echo chamber ถ้าอธิบายแบบง่ายๆคือคุณจะเชื่อของคุณอยู่อย่าง คุณได้ยินแต่เสียงสะท้อนของตัวเองครับ echo ฮะเสียง echo echo คือเสียงสะท้อน ก็เข้าไปอยู่ในห้องอะคุณก็ได้ยินแต่ชุดข้อมูลของตัวเองอ่ะโดยที่ไม่รู้เลยว่าอีกฝั่งหนึ่งเขาคิดยังไงแล้วคุณก็จะใจแคบคุณก็จะไม่เปิดกว้างในการที่จะไปรับฟังความเห็นของอีกฝั่งหนึ่งด้วย โซเชียลมีเดียทำให้เป็นอย่างนี้ ทำให้เป็นอย่างนี้แล้วมันแล้วทำให้เป็นการเมืองที่รุนแรงมากขึ้นด้วยนะครับผมว่า ถ้าแปลเป็นภาษาไทยอย่างนี้ได้ไหมว่าเสียงในหัวที่เขาพูดไว้ด้วย เสียงในหัว เสียงในหัวตัวเองคิดอย่างนี้ แชมเบอร์มันแปลว่าห้องไงคือมันคุณเข้าไปอยู่ในห้องเก็บเสียงที่มีแต่เสียงของคุณอ่ะ แล้วทำให้สังคมมันรุนแรงมากขึ้นอ่ะ ใช่สิครับเพราะมันจะยิ่งเกลียดกันมากขึ้นไงฮะเพราะว่าข้อมูลที่ยัดเข้าไปในโซเชียลมีเดียเนี่ยกสทชไม่ได้คุมไงฮะแล้วมันก็เต็มไปด้วย hate speech มันรุนแรงมากขึ้นอ่ะเราโตมาในยุคอนาล็อกเราไม่ได้เห็นการเมืองมันรุนแรงขนาดนี้ ก็แสดงว่าโซเชียลมีเดียอัลกอริทึมสามารถที่จะเชฟคนคนหนึ่ง ใช่ ไปในทิศทางไหนก็ได้ที่เขาต้องการให้ไป แล้วถ้าเกิดไม่พอใจไม่เป็นไปตามที่หวังเนี่ยก็อาจจะเป็นเหตุผลที่เท้งร้องไห้เมื่อครู่นี้ก็ได้เพราะเขาก็อาจจะอยู่ในเอโคแชมเบอร์ของเขาที่โพลออกมาตลอดเลยว่าเขาจะชนะถล่มทลายหรือเปล่าน่ากลัวเหมือนกันนะน่ากลัวสิครับมันเป็นเครื่องมือครับผมใช่แล้วที่สำคัญน่ากลัวมากกว่านั้นสำหรับของไทยก็คือเราไม่ได้เป็นเจ้าของโซเชียลมีเดียนี้เองเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เห็นความพยายามของอีลอน มัสก์ในการใช้ X เนี่ยครับไปป่วนการเมืองในยุโรปก็เห็นแล้วไหมครับแล้วของบ้านเราเองล่ะมันมีไหมมีพรรคไหนหัวกับโซเชียลมีเดียเหล่านี้ไหมในการที่จะเปลี่ยนชุดความคิดตั้งเป็นคำถามงั้นเราเพราะว่าเราไม่ได้มีโซเชียลมีเดียของตัวเราเองไงครับใช่แล้วเราควรต้องตื่นรู้ในประเด็นนี้คงต้องตื่นรู้ครับคุณกดไลค์อะไรคุณชอบอะไรมากคุณลองไปกดอย่างอื่นบ้าง คุณจะได้เซตข้อมูลอย่างอื่นบ้างจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของอัลกอริทึมไม่งั้นคุณก็อาจจะอยู่ใน Echo Chamber อยู่ในของคุณตลอดไปใช่อันตรายครับมันก็ต้องเปิดกว้างหน่อยใช่ครับรับฟังความคิดเห็นคนอื่นได้ใช่จะได้อยู่ร่วมกันได้ครับประชาธิปไตยมันคือการเคารพความเห็นต่างไม่ใช่เหรอครับใช่เคารพความเห็นต่างแต่มันไม่ใช่ไงแต่สิ่งที่เกิดขึ้นอยู่มันไม่ใช่ไงคือมันจะเอาเป็นเอาตายไงที่เราคุยกันมาทั้งรายการเนี่ยไม่ยอมรับผลการนับคะแนนมันก็มาจากจุดนั้นด้วยเหมือนกันไงฮะว่ะเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ไหมทำไมเป็นไปได้ที่คุณวานินวิเคราะห์พวกโซเชียลมีเดียมีผลนะก็มีนี่มีอยู่แล้วก็มีบทบาทสำคัญอยู่แล้วก็ชัยชนะเมื่อปี 66 ของพรรคก้าวไกลก็โซเชียลมีเดียไหมครับคือยุคนี้โซเชียลมีเดียเนี่ยมันแรงเพราะอะไรเพราะเวลาคุณสื่อสารผ่านโซเชียลมีเดียเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยถ้าจะสื่อสารผ่านโซเชียลมีเดียเนี่ยนะโหกว่าจะมีผลสะเทือนไปถึงเมืองทั่วประเทศเนี่ยใช้เวลา15 วันนะแต่ว่ายุคปัจจุบันเนี่ยข้ามคืนนะเร็วมากแป๊บเดียวข้ามคืนเลยนับบัตรดลเลยฮะหลายคนเนี่ยบอกโอเคเพราะอะไรเพราะหลายคนพูดถึงเรื่องส้มในกรุงเทพว่าทำไมส้มกินกรุงเทพหมดหรือปริมณฑลหมดมันก็ต้องยอมรับไงว่าคนในกรุงเทพเนี่ยเสพสื่อโซเชียลเป็นหลักแล้วก็เข้าถึงข้อมูลข่าวสารแล้วก็คนในกรุงเทพเนี่ยนะมันไม่มีปัจจัยเรื่องเงินเข้าการซื้อเสียงเนี่ยเข้ามาซื้อมันซื้อไม่ได้ไงเพราะสภาพกรุงเทพเนี่ยมันถ้าจะซื้อได้ไม่ใช่ซื้อไม่ได้ถ้าจะซื้อได้ก็คือชุมชนแออัดถึงมันมีระบบหัวคะแนนมันมีประธานชุมชนนะแต่ว่าบ้านมีรั้วเข้าไม่ได้อย่าว่าจะเข้าไปซื้อเสียงเลยคุณรถพุ่มพวงก็จะห้ามเข้าเลยรถแห่ก็จะห้ามเข้าเลยเพราะว่าหนุนหูเขาใช่ไหมแล้วสังคมกรุงเทพยุคนี้เนี่ยคุณไปดูกันแล้วนั่นคอนโดเนี่ยอยู่ริมทางรถไฟฟ้าเนี่ยเกือบทั้งหมดคนที่อยู่ในคอนโดเนี่ยจะไปซื้อก็ได้ไงนิติบุคคลไม่ให้ขึ้นไปซื้อจบเลยจบเพราะฉะนั้นไอ้ที่ซื้อเสียงกันมากเนี่ยมันก็คือที่ต่างจังหวัดเพราะมันมีระบบโครงการเขาเรียกว่าเหมือนกับสังคมอุปถัมภ์แล้วเราก็จะเห็นเอานี่ผมตั้งข้อสังเกตชัดๆเลยนะเขตไหนซื้อเสียงไม่ซื้อเสียงนะดูคะแนนพรรคกับคะแนนตัวผู้สมัครถ้าคะแนนพรรคมาสูงแล้วก็ไล่เลี่ยกับผู้สมัครเนี่ยอันนี้แสดงว่าเป็นคะแนนโดยธรรมชาติโอกาสจะซื้อ2ใบเนี่ยน้อยมากเพราะคนส่วนใหญ่จะซื้อเอาตัวรอดแต่ถ้าหากว่าเขตไหนผู้สมัครได้30,000
นะพักได้ 2,000 อันนี้สันนิษฐานไว้เลย ซื้อเอาตัวรอดทิ้งพัก โอเค งั้นตามนั้นคุณผู้ชมอย่างนี้ฮะเดี๋ยวเพราะคุณวารินต้องมีธุ6 โมง ระต่อ มีรายการ 6 โมงใช่ไหมฮะ ใช่ครับ อ๋อ6 โมงโอเคอย่างนี้ผมขอนิดเดียวสั้นๆ ขอดูสูตรจัดตั้งรัฐบาลนิดหน่อยนะครับว่าความเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนมีทั้งหมด6 สูตรใช่ไหมฮะสูตรแรกก่อนฮะเพื่อไทยภูมิใจไทยกับอันนี้คือสูตรของพี่ ที่ผม พี่เต็ม ผมฟันตรงสูตรนี้สูตรเดียวผม สูตรนี้สูตรเดียวเลย อืม นะครับฝ่ายค้านอยู่ที่พรรคประชาชนกับประชาธิปัตย์ ครับ คุณวารินมองเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ ผมก็เห็นด้วยกับสูตรนี้ครับผม สูตรนี้นะฮะสูตรที่2ครับมาดูสูตรที่2กันหน่อย สูตรที่2ครับที่มีโอกาสเป็นไปได้คือเพื่อไทยภูมิใจไทยประชาธิปัตย์นี่แล้วก็ให้กล้าทำไปอยู่เห็นเขาฮึ่มๆกันอยู่ว่าจะมีปัญหาแต่คุณเทพไทยมองว่าไม่น่าจะใช่ ไม่ได้เขาพรรคภูมิใจไทยไม่กล้าทิ้งพรรคกล้าท อ่า ำแล้วก็คุณอภิสิทธิ์นะ มาอยู่กับแดงเนี่ยไม่กลมกลืนกันนายชวนไม่เอาอยู่แล้ว แม้ว่าจะไม่ประกาศนะโอเคมันไม่มีคำประกาศอะไรไม่มีเงื่อนไขอะไรแต่โดยลึกๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าคนในพรรคประชาธิปัตย์ส่วนหนึ่งจะคัดค้านเพราะการจะเข้าร่วมเนี่ยต้องไปขอมติพรรคแล้วก็ผมว่าจะมีการถกเถียงกันในพรรคพอสมควร แต่ประเด็นคือคุณอนุทินเนี่ยโดนนักข่าวถามเมื่อเช้าใช่ไหมเกี่ยวกับเรื่องของว่าตกลงกล้าทำจะไม่อยู่กับพรรคร่วมแล้วใช่ไหมอะไรยังไงคุณอนุทินก็ไม่อึกอักไม่ตอบนะแล้วก็โอเคอาจจะเป็นลีลาโอเคสูตรที่3ครับมาดูกันหน่อยสูตรที่3ครับฝ่ายรัฐบาล251ที่นั่งก็คือแค่2พรรคจับกันซึ่งเป็นไปได้ยากไม่มีเสถียรภาพไอ้นี่มันไปเอากล้วยมาไงพรรคเล็กพรรคน้อยมาไง โอเคเอาเป็นไปได้ไหม กล้วยไง เป็นไปได้ไหม อันนี้เป็นไปได้ เป็นไปได้เหมื อั อน น นี้ กัน ก็เป็นไปได้อันนี้อันดับ2แต่ถ้าเจอฝ่ายค้านแบบนี้เหนื่อยเหมือนกันนะ รับรอง เหนื่อยนะ เหนื่อยเราเจอแบบเนี้ยแข็งปังเลยแหละ แข็งปังสูตรที่4ครับ โอ้ก็เป็นไปไม่ได้ไงคุณอภิสิทธิ์ไม่เอากล้าทำอยู่แล้ว ไม่นี่ไม่ทำแล้วนี่ปิดประตูตายไปเลยเนี่ยไม่ได้ไม่เอา แล้วให้คุณอภิสิทธิ์ลาออกไงเป็นประธาน กูก็ไม่ลาออกเพราะมีมติพักไปแล้วว่าไม่ได้ลาออก โอเคชัดเจนสูตรที่5ครับทางนี่เพื่อไทยภูมิใจไทยแล้วก็พรรคเล็กพรรคน้อย เนี่ยได้พรรคเล็กพรรคน้อย ได้เป็นไปได้ไหมอันนี้เหรอไม่มีทางคือเอาอย่างนี้ผมควันตรงเขาไม่ทิ้งธรรมนัตเอาแล้วกันนะโอเคสูตรที่6ครับสูตรสุดท้ายอย่างนี้ ก็เป็นไปไม่ได้ อภิสิทธิ์กับกล้าทำไม่ได้ เราก็พยายามที่จะวาดแต่ละสูตรนะฮะความเป็นไปได้หลากหลาย เพื่อที่จะให้เราวิเคราะห์กันนะคุณผู้ชมครับแต่สุดท้ายสุดจะเป็นอย่างไร ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับแต่ต้องขอบคุณนะฮะทุกการโหวตเข้ามาขอบคุณการโดเนทด้วยนะฮะขอบคุณคุณบีไลค์โลโก้นะฮะคุณบีไลค์โลโก้นี่คือมีแจกกิฟต์นะฮะซื้อเมมเบอร์แจกคนอื่นนะฮะทั้งหมด70เมมเบอร์นะฮะ2 ครั้งเลยนะฮะ20 ครั้งแรกแล้วก็50ขอบคุณมากๆนะครับแล้วโดเนทมาอีก ARS what's ARS มันสกุลเงินอะไรอ่ะโอ้ from Argentina แล้วขอบคุณมากเลยนะครับคุณ B Like Local ขอบคุณมากครับแล้วคุณ B Like Local เขียนว่าเขากลัวอะไรอีกครับกกต.นั่นนะฮะเราก็ถามเหมือนกันนะครับว่าตกลงยังไงขอบคุณมากๆเลยครับทุกท่านสำหรับการโดเนทอะไรเข้ามามากๆเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับขอทุกท่านมีความสุขความเจริญจริงๆนะครับเรามาดูโหวตกันหน่อยนะครับดูผลโหวตครับสั้นๆคุณอยากให้นับคะแนนใหม่ในพื้นที่ที่พบความผิดปกติหรือไม่อยาก 88% ไม่อยากอยู่ที่ 4% ฮะเฉยๆที่ 7% คนโหวตเข้ามา 23,500 กว่าโหวตเลยครับวันนี้โอ้เยอะเลยขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณมากๆเลยนะครับเอาละเราพอประมาณขนาดนี้ขอบคุณทั้ง2ท่านนะฮะคุณเทพไทยคุณมารินนะฮะขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณคุณผู้ชมที่ตามถกไม่เถียงนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ดีขนาดนี้อย่ารอช้าสายเกมสายลงทุนสาย AI สายเทคต้องไม่พลาดลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอดีไซน์พับเก็บง่ายพกพาสะดวกมี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้วและ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้วสั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technology